สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้เมื่อมีอาการไอมีเสมหะบรรเทาด้วยยาน้ำแก้ไอเด็กตรามิสเตอร์เฮิร์บสวัสดีครับตอนนี้ทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับผมต้องบอกงี้เลยนะฮะว่าห้ามกระพริบตาเด็ดขาดเลยนะครับใครที่ติดตามเรื่องของการเมืองไทยโดยเฉพาะกรณีหัวสวคุณผู้ชมครับซึ่งล่าสุดมีข่าวเล่าข่าวลือข่าวแว่วออกมาบอกว่าทางกกต.จะมีการนัดประชุมลงมติกันในวันที่ 28 สิงหาคมคือวันศุกร์แทนวันจันทร์ที่ 31 สิงหาคมนะครับหลายคนก็คาดการณ์ว่านี่คือเกมดักคออะไรบางอย่างของกกต.หรือเปล่าชิงตัดหน้าที่จงใจเบรกเกมฝ่ายค้านที่เขากำลังเตรียมจะปล่อยของชุดใหญ่ในวันที่ 29 สิงหาคมนี้พร้อมกับไอลอใช่หรือไม่ปรากฏว่าล่าสุดของล่าสุดอาจารย์ทั้งสองท่านล่าสุดของล่าสุดนะครับปรากฏว่าทางข่าวประชาสัมพันธ์ของกกต.นะฮะบอกว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงนะครับที่บอกว่าวันที่ 28 สิงหาคมเนี่ยจะมีการลงมติกรณีข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวไม่เป็นความจริงครับขอชี้แจงว่าข่าวดังกล่าวอยู่ระหว่างพิจารณาสำนวนสวและลงมติสำนวนดังกล่าวต่อไปตกลงไม่ใช่แล้วใครเป็นคนปล่อยข่าวนี้ออกมาน่าวิเคราะห์นะจากการที่เราคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นวันที่ 31 เลื่อนมาเป็นวันที่ 28ปรากฏว่าบอกไม่ใช่ 28 แล้วตกลงมันไปลงวันไหนกันแน่นอนส่วนฝั่งรัฐบาลและผู้มีส่วนได้ส่วนเสียก็ไม่ยอมตกเป็นเป้านิ่งที่จะให้ทางด้านของฝ่ายค้านแล้วก็ไอลอเนี่ยมาทิ่มแทงนะครับปรากฏว่ามีการสั่งสอบเส้นทางเอกสารลับของ DSI เนี่ยมันหลุดออกมาได้อย่างไรหลุดมาจากใครเช็คบินกันแล้วนะครับคุณผู้ชมมหากาพย์ครั้งนี้กกต.จะตัดสินใจเดินหน้าหรือตัดจบอย่างไรและข้อมูลที่ถูกเปิดออกมาอย่างต่อเนื่องจะสั่นคลอนเสถียรภาพของรัฐบาลได้จริงหรือไม่เพราะดูจากโพลแล้วนะครับโพลต่างๆที่ออกมานะฮะเสียงส่วนใหญ่เกินกว่า 60% เขายังเชื่อว่ารัฐบาลจะเอาตัวรอดได้นะครับวิเคราะห์กับ2ท่านเลยนะครับท่านแรกครับผู้อำนวยการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองนิด้านะครับรองศาสตราจารย์ดร.พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับส่วนขวามือของผมครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายรองศาสตราจารย์ดร.ธนพรศรียางกูลครับสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่าน คุณนี่อาจารย์พิชัยกับผมนี่แม่คุณโปรโมทอย่างกับอยู่เวทีลุมพินีแดงน้ำเงินจัดกันเต็มๆนะครับอะไรกันจะขนาดนั้นก็ตอนนี้มันดุเดือดอย่างนั้นจริงๆใช่ไม่ล่ะคนกล่าวถึงอาจารย์ทั้งประเทศไทยมีคนเดียวนายกรัฐมนตรีเอาอย่างนี้คุณผู้ชมเอาเรื่องของกกต.กันนิดนึงเพราะมันคือข่าวล่าสุดออกมาซึ่งตอนแรกผมติดตามข่าวแล้วเฮ้ยเขาเลื่อนเฮ้ยเขาขยับเร็วขึ้นจาก31 สิงหาคมวันจันทร์มาเป็น28 สิงหาคมถูกต้องไหมฮะบ่ายโมงมีกำหนดเวลาด้วยนะว่าบ่ายโมงจะลงมติเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับปรากฏว่าเฮ้ยพอข่าวนี้ออกมาแล้วอันนี้ออกมาเลยครับล่าสุดเอาอย่างนี้ก่อนนะฮะก่อนที่จะมีการชี้แจงของกกต.ถามอาจารย์ทั้งสองท่านก่อนถ้าเกิดมีวันที่28จริงๆหลายคนมองผู้สันทัดกรณีทางการเมืองมองว่านี่คือเป็นการตัดเกมตัดหน้าฝ่ายค้านตัดหน้าไอลอที่จะออกมาแฉวันที่ 29 นี้ใช่หรือไม่ก่อนที่จะมีของกกต.ออกมาอาจารย์มองอย่างนั้นหรือเปล่าคือมันก็ไม่เชิงตัดหน้า เสียหรอกเพราะว่าถึงประกาศออกมาเนี่ยเขาก็สามารถที่จะพูดข้อมูลต่อไปได้ แล้วก็เป้าที่พูดก็มีอยู่แล้วก็คือว่าถ้าไม่ส่งใครคนนั้นแหละจะโดนนะฮะแต่ถ้าส่งไปแล้วเนี่ยถ้าส่ง229 คนไอลอก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะว่าเรื่องอยู่ที่ศาลก็ต้องไปฟังกันที่ศาลแต่ว่าถ้าส่งไม่ถึง229อันนี้สามารถพูดต่อได้เพราะงั้นเนี่ยไม่ว่าวันที่28จะมีหรือไม่เนี่ยกรณีอย่างเดียวก็คือถ้าตัดเกมเนี่ยก็คือต้องส่ง229นะแต่ว่าถ้าส่งต่ำกว่านี้เนี่ยเกมยังไม่ถูกตัดโอเคผมเข้าใจละที่อาจารย์พิชัยกำลังจะพูดบอกว่ามันไม่ได้อยู่ที่จะออกมาพูดวันไหนยังไงแต่มันอยู่ที่เนื้อหาว่าจะส่งกี่คนถูกต้องถ้าส่ง229 คนจบเลยนี่คือตัดเกมคุณไม่ต้องมาแฉแล้วถูกไหมอาจารย์จ๊ะถูกต้องไหมถ้าสมมติเกิดเป็นอย่างนั้นส่ง229 คนไปเลยปึ้งจบเลยคือไอรอเดี๋ยวก่อนนะไอรอไอติมไม่ต้องแฉแล้วผมไม่เคยบอกสักคำเดียวว่าเรื่องนี้จะจบในเดือนสิงหาผมมีแต่บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะไปถึงต้นเดือนกันยาเพราะกำหนดการมันเป็นแบบนั้นเมื่อเช้านี้นะครับมีออกงามได้ช่อง8นะเพิ่งมาถามผมไปเรื่องวันที่28ผมก็เลยถามว่าใครเป็นคนให้ข่าวคุณ
มีแต่แหล่งข่าวกล่าวว่า แล้วเอาไปตุเป็นตะสื่อใหญ่สื่อเล็ก 28 ไปหมดเอาแหละครับใครปล่อยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ว่าไปเถอะแต่ผมจะบอกว่าเฮ้ยกระบวนการในการทำงานที่แท้จริงเนี่ยนะครับเวลาเขาพิจารณาสำนวนเนี่ยนะฮะคุณคิดดูนะครับผู้ที่อยู่ในข่ายเนี่ยสมมุติว่านะ200 กว่าท่านสมมุติว่าเพราะผมก็ไม่มีสำนวนนะครับเวลาเขาทำงานเนี่ยอันนี้ผมเอามาให้เป็นข้อมูลนะครับเขาจัดเป็นกลุ่มๆครับแล้วค่อยๆพิจารณาโทษนะแล้วก็พิจารณาไปทีละกลุ่มอาจจะกลุ่มไหนก็สุดแท้แต่นะครับกลุ่มเชื่อมโยงตรงนี้อะไรก็ว่ากันไปแล้วกระบวนการเนี่ยนะครับเมื่อพิจารณาสำนวนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ถึงจะเอามาลงมติกันอย่างเป็นทางการนะครับคราวนี้ไอกระบวนการทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยประธานกกตเนี่ยนะครับเขาพิจารณาสำนวนกันเนี่ยที่เขาบอกว่าพิจารณาอะไรได้12 แมตช์รวดเนี่ยนะครับมันจะสิ้นเดือนสิงหาเนี่ยอันนี้จริงแต่กระบวนการลงมตินะครับว่าไอ้สำนวนที่ส่งมาเนี่ยเอาใครจะไปศาลฎีกาต่อใครจะหยุดอยู่แค่นี้เนี่ยมันยังไม่จบในสิ้นเดือนสิงหามันจะเลทไปถึงประมาณต้นเดือนกันยาผมพูดแบบนี้มาตลอดมันไม่ใช่วันสุดท้ายคือครบ12 แมตช์แล้วลงมติไม่ใช่ผมเลยบอกว่าไอ้แหล่งข่าวกล่าวว่าเนี่ยนะฮะผมจะบอกให้นะคือจะชอบสวจะด่าสีน้ำเงินอะไรกันไปน่ะนะครับผมไม่ได้มีประเด็นตรงนี้นะตรวจสอบไปเถอะแต่ผมเรียนว่าระมัดระวังให้ดีเพราะวันนี้นะครับเกมนี้เนี่ยระวังเป็นเหยื่อล่อคุณไม่เห็นท่าทีรัฐมนตรียุติธรรมวันนี้เหรอครับคุณไม่เห็นท่าทีนายกวันนี้เหรอนะครับผมน่ะเกรงว่าไอติมกับไอรอเนี่ยจะติดคุกก่อนพวกสวอันนี้ผมพูดตรงๆเดี๋ยวอาจารย์วิชัยมองไงสิ่งที่อาจารย์จ้าพูดน่าสนใจนะขนาดนั้นเลยเหรอฮะว่าระวังไอติมไอรอจะติดคุกก่อนคือวันนี้รัฐมนตรียุติธรรมเขาก็จะฟ้องกองปราบใช่ไหมแจ้งความกองปราบนะว่ามีข้อมูลหลุดมาได้อย่างไรนะอันนั้นก็คือเขาจะดำเนินการกับคุณยิ่งชีพนะส่วนไอติมก็ยังไม่แน่ใจนะทีนี้เนี่ยประเด็นก็คือว่าเขาคงมีอำนาจในการทำได้นั่นแหละแต่ว่าสิ่งที่เราต้องตั้งข้อสงสัยก็คือว่าเขาไปเล่นงานคนที่เอามาปล่อยเอาข้อมูลมาปล่อยแต่ไม่ดำเนินการใดๆในการที่ตรวจสอบสิ่งที่อยู่ในคดีอยู่แล้วที่อยู่ในมือของ DSI เนี่ยไม่ดำเนินการต่อเนื่องเลยก็คือเรียกว่าเนื้อสารที่เป็นพิษเนี่ยไม่สนใจนะแต่ว่าสนใจคนที่เอาข้อมูลมาปล่อย อันนี้ก็เหมือนกับเป็นการฟ้องปิดปากประชาชนมาเล่นงานคือแทนที่จะเล่นงานคนทำผิด2 ปีที่ผ่านมาก็ไม่ทำแต่กลับมาเล่นงานคนที่เอาข้อมูลข่าวสารมาปล่อยถามว่าข้อมูลข่าวสารนี้เนี่ยได้มาจากไหนผมก็ไม่แปลกนะถ้าจะได้มาจากคนใน DSI เอามาให้นั่นแหละทีนี้เราก็ต้องตั้งคำถามว่าข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะไหมถ้าผมตอบก็เป็นนะเพราะว่าถ้าไม่มีข้อมูลข่าวสารเหล่านี้เนี่ยเรื่องของสวหัวสวเนี่ยมันก็คงจะเงียบหายกลายเป็นคลื่นกระทบฝั่งแล้วมันก็จะเป็นการเปิดช่องให้กกตเนี่ยวินิจฉัยไปในทางใดทางหนึ่งที่อาจจะไม่สอดคล้องกับความรู้สึกของสังคมได้ทีนี้พอมีข้อมูลเหล่านี้ออกมาเนี่ยแล้วก็ออกมาเปิดเผยต่อสังคมให้สังคมทราบมันก็เกิดกระบวนการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องซึ่งก็จะทำให้การพินิจพิจารณาเนี่ยมันก็จะไปกระแทกอำนาจที่จะมาควบคุมหรือว่าบงการทิศทางของคดีเนี่ยไปในทิศทางที่ฝ่ายมีอำนาจต้องการเนี่ยมันก็จะต้องชะงันไประดับหนึ่งแล้วว่ามันทำให้เหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยเกิดความโปร่งใสมากขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าข้อมูลอันนี้เนี่ยถ้าว่ากันตามกฎหมายเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างที่รัฐมนตรีว่านั่นแหละแต่ว่าถ้าว่ากันในแง่ของคุณค่าของสังคมเนี่ยนะข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมันมีคุณูปการต่อสังคมที่ทำให้ประชาชนเนี่ยทราบว่าเรื่องราวที่มันอยู่ในกล่องดำเนี่ยมืดดำอยู่เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรมีอะไรบ้างที่อยู่ในนั้นแล้วก็ทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นไปเพื่อให้กระบวนการเลือกตั้งของไทยเนี่ยมันสุจริตแล้วก็เที่ยงธรรมมากขึ้นนั่นเองเพราะงั้นเนี่ยผมคิดว่าในกรณีนี้เนี่ยถึงแม้ว่าทั้ง2 คนนี้จะโดนในอนาคตนะแต่ว่ามันก็คงจะไม่ง่ายเท่าไหร่เพราะว่ามีประชาชนให้การสนับสนุนอยู่ไม่น้อยทีเดียวนะครับ
ถึงขั้นว่า ครับ สังคมก็บอกว่าคุณยิ่งชีพคือพลีชีพ ฮะ พลีชีพเพื่อที่จะเอาข้อมูลออกมาเอาละแบ่งเป็น2 ส่วนอาจารย์พิชัยบอก ครับ ว่าเอ้าคุณไปดำเนินการกับคนที่เอาข้อมูลออกมา ครับ เปิดเผยเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะแต่คุณไม่ดำเนินการในเรื่องของคนที่อยู่ในขั้นตอนของการโกงหรือหัวที่มีการกล่าวหากัน ครับ แต่ต้องแยกเป็น2 ส่วนเนาะ ฮะ เพราะท่านรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยก็คือไปดำเนินการเรื่องของข้อมูลที่หลุดมาจาก DSI แต่ไอการตรวจสอบว่าโกงหรือไม่โกงยังไง ครับ มันอยู่ที่กกต ถูกครับ นะฮะมันแยกส่วน DSI ด้วย DSI ด้วย อ๋อ DS อ่ะ อ่า ผม โอเค ผมถึง DSI เรียนไง FC คุณไอติมกับคุณเป๋าอ่ะไปเตรียมตัวซื้อโอเลี้ยงข้าวผัด เฮ้ย เอาผมตรงไปตรงมานะ คือที่ผมพูดอย่างนี้เนี่ย ผมรู้ฮะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวก็ขอโทษนะฝ่าเท้าว่ามาลงผมเนี่ย ฮะ แต่ผมก็ตรงไปตรงมากับเรื่องแบบนี้ ผมแค่บอกว่าเกมมันจะเป็นแบบนี้ แล้วมันไม่มีอะไรที่เคลื่อนไปอย่างที่ผมเคยบอก ถ้าอย่างนี้มันคือการ นะครับ ฟ้องปิดปากหรือเปล่าฮะ ไม่ปิดเขาท้าเปิดเลย ถามว่าวันเนี้ยเขาเล่นหนักขนาดเนี้ยเขาเล่นทางกฎหมายคุณเป๋าอ่ะเอาสำนวนมาเปิดเลย วันนี้นะ ผมเห็นด้วยกับอาจารย์พี่ชายนะ ทางรอดของเป๋ากับไอติมมีทางเดียวครับ คือ เปิดสำนวนทั้ง 90,000 หน้า แล้วเอาประชาชนซึ่งเนี่ยดูเรา3 คนอยู่เนี่ยเอามาช่วยกันอ่านนะครับไอ้อย่างนี้เนี่ยมันถึงจะเป็นมวย แต่ถ้าไม่เปิดนะ ผมบอกให้นะ ผมบอกให้เลยนะ อ่า เตรียมซื้อโอเลี้ยงข้าวผัด อาจารย์จ๊ะด้วยความเคารพ ครับ นี่เขาเปิดแล้วเขาเปิดบางส่วนขนาดเปิดบาง อ้าว ส่วนรัฐมนตรียุติธรรมยังบอกจะฟ้องเลยเฮ้ยคุณเอามาจากไหนข้อมูล วันนี้เนี่ยนะ เปิดบางส่วนก็โดนเปิดมันหมดเลย เฮ้ย อัตราโทษเท่ากันนะเว้ย อ่า นี่มันคือกฎหมายเรื่องรักษาความลับเอกสารลับทางราชการนะครับ เพราะนั้นวันนี้ผมเรียนเสนอนะ เพื่อให้สังคมนะครับ ครับ ได้มาตระหนักในคุณค่าสิ่งที่ทั้งสองท่านเนี่ยทำร่วมกัน ครับ ซึ่งผมเห็นด้วยว่าประโยชน์ระยะยาวเกิดแน่ เพราะเดี๋ยวจะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ จะได้มานั่งคุยกันว่า สวควรจะมีต่อไหมหรือที่มาจะเป็นยังไง อันนี้เป็นคุณประโยชน์จริง ๆ แต่เกมระยะสั้นตรงนี้เนยนะฮะผมจะบอกว่ายิ่งวันนี้ไปแจ้งความกองปราบ เป๋าอายอะไรรออะไร ให้เปิดเลย เปิดเลย ไหนๆก็โดน ผม แล้ จะ ว ช่วยอ่านอาจารย์พิชัยก็ช่วยอ่าน ไหนๆก็โดนแล้วอย่าง นะ นี้ ค เห รั ร บ อฮะ แล้วเราลองดูซิว่าถ้าเปิดสำนวนมาเนี่ยนะแล้ววันที่กกตวินิจฉัย สมมุติว่านะมาช่วยกันอ่านกันทั้งประเทศแล้วเนี่ยนะครับคำวินิจฉัยมันเป็นอีกอย่างหนึ่งไอ้นี่มันถึงจะเดินเกมถูก เป๋าติดคุกนานหน่อยไม่เป็นไร การยึดเนินเนี่ยทำสงครามเนี่ยต้องมีตาย เพราะนั้นเป๋าพีชีพไอติมพีชีพไอติมนี่จะไม่ได้เป็นรัฐมนตรีตลอดชีวิตเนี่ยนะอันนี้ชัดเจนเพราะอะไรโดนจำคุกเมื่อไหร่นะขัดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญอย่าว่าแต่รัฐมนตรีเลยสสจะสมัครได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นวันไหนจะพีชีพแล้ว วันนี้นะครับ คุณพีชีพเอาเอกสารสมมุตินะครับ 20 คดี ครับ เอามาเปิด ครับ คุณเปิดเป็น 90,000 หน้าไปเลย อืม เชื่อผมเถอะติดคุกเท่ากันนะค ให้ รับ เปิด เปิดเลยครับ แต่คุณจะได้พลังทางสังคมมาแบ็กอัพคุณไอ้อย่างนี้เนี่ยในทางยุทธศาสตร์เนี่ยคุณชนะ อย่ามาทำครึ่งๆ แต่ยังไงก็ต้องโดนคดี ก็เขาไปแจ้งความแล้วอ่ะตำรวจจะทำอะไรอย่างอื่นได้ อย่าลืมนะครับ วันนี้เนี่ยผู้เสียหายเนี่ย อ่า คือกระทรวงยุติธรรม โอเค เขาไปแจ้งความ พนักงานสอบสวนเนี่ยวันนี้เขามีเกณฑ์นะครับ ว่าเมื่อรับแจ้งความแล้วเนี่ยปวิอาญาคุณต้องอะไรยังไงมันทุกอย่างคดีมันเดินนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นแล้วไหนๆก็ไหนๆวันนี้เนี่ยรัฐบาลเขาบีบคุณแล้วเนี่ยนะครับ คุณต้องแก้เกมแบบผมบอก เปิดเลย 90,000 หน้า อาจารย์พี่ชายกับผมจะช่วยอ่าน อาจารย์พี่ชายมอง ครับ แบบอาจารย์จ๊ะมาแต่คือคำถามเดียวกันนะฮะว่านี่คือเป็นการฟ้องปิดปากนี่คือเป็นการเอากฎหมายมาเล่นงานคนที่พยายามที่จะทำเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติหรือเปล่า ชัดเจนครับ อ่ะ ว่าเป็นอย่างนั้นนะฮะ แล้วนี่คุณจะเปิด รื่อง บทไหมอย่างที่อาจารย์จ๊ะบอกเขา คื เปิ อ ดบท การ ไปเลย คือการเปิดของเขาเนี่ยเท่าที่ผมติดตามดูนะ ครับ คือเขาเปิดมีกลยุทธ์แบบมีกลยุทธ์ อืม ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเปิดทีเดียวเนี่ยบางทีก็อาจจะเหมือนแบบไฟไหม้ฟางไงพอคนสนใจปั๊บเนี่ยแล้วก็อาจจะหายไปแล้วก็ข้อมูลเนี่ยมันเยอะมันย่อยกันไม่ทัน ครับ เพราะงั้นเนี่ยการย่อยการสื่อหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะไม่เต็มที่ ครับ ทีนี้พอค่อยๆทยอยเปิดเนี่ยมันก็จะมีกระแสทุกอาทิตย์แล้วก็กระแสนี้เนี่ยมันก็จะถูกเลี้ยงไปแล้วก็ความสนใจของสังคมเนี่ยมันก็ไม่ขาดหายรอว่าเดี๋ยววันอาทิตย์หน้าจะมีข้อมูลอะไรมาอีก ครับ ก็สามารถที่จะนำมาเป็นกระแสในการที่จะไปสร้างแรงกดดัน ทยอยสะสมพลังของการกดดัน แต่ถึงวันหนึ่งเขาก็อาจจะเปิดอย่างที่อาจารย์จ๊ะว่าก็ได้นะแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าดูในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยเขาก็
ใช้กลยุทธ์แบบนี้แทนที่จะไปเทครั้งเดียว แต่ก็ใช้เลี้ยงกระแสไป แต่ยังไงคือพลีชีพแน่เพราะโดนละ ก็คงอย่างนั้นเขาก็เล่นงานแล้วก็คงจะต้องไปต่อสู้กันในศาลว่าเป็นยังไงการที่เอาข้อมูลแบบนี้มาเปิดเผยเนี่ยมันมีประโยชน์หรืออะไรหรือไม่อย่างไรถ้าสมมุติว่าเข้าไปสู่กระบวนการกองปราบตรวจสอบแล้วก็ส่งเข้าไปสู่กระบวนการ อันนั้นก็ว่ากันไปก็ไปต่อสู้ใช่แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยเมื่อโดนแจ้งความแบบนี้แล้วผมก็ยังเห็นด้วยกับอาจารย์จ๊ะก็คือว่าคือพอถ้าหากว่ามันสู่ในกระบวนการขั้นศาลเนี่ยบางทีมันอาจจะถูกล็อกกุญแจมือเอาไว้ไม่สามารถที่จะเปิดเผยต่อได้อีกเพราะฉะนั้นในช่วงอาทิตย์นี้วันอาทิตย์นี้เนี่ยซึ่งกกตเขายังไม่พิจารณาเนี่ยยังไม่พิจารณาวันอาทิตย์นี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีข้อมูลที่ลึกและก็หลากหลายมากหน่อยโดยเฉพาะตัวเบ้งๆที่เกี่ยวข้องคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่สั้นๆนิดเดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อนะครับว่าสุดท้ายถ้าเดินเกมแบบนี้แล้วเนี่ยทางด้านของคุณเปาไอลอเองนะฝั่งฝ่ายค้านเองนะจะมีการปล่อยข้อมูลเด็ดๆตัวเบ้งๆตัวใหญ่ๆออกมาหรือไม่นั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2ที่จะมีการปล่อยแน่นอนเข้าใจว่าแน่นอนนะฮะก็คือตัวเลขากกตเองก็มีความเห็นในสำนวนให้สั่งฟ้องผู้กระทำความผิดทั้งหมดเขาบอกเป็นข้อมูลวงในนะครับไอลอบอกว่าจะเปิดนะฮะด้วยการโพสต์สร้างแรงกดดันตรงไปที่คุณแสวงบุญมีเลขาธิการกกตพักสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรสแก้ลมวิงเวียนยาหอมเม็ดซองแดงเวชพงศ์โอสถหาซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปกลับกันต่อนะครับถกไม่เถียงในช่วงนี้คุณผู้ชมครับอยู่กับอาจารย์จ๊ะนะฮะและอาจารย์พิชัยนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างนี้วันที่ 29 สิงหาคมคือวันเสาร์นี้นะครับก็ตามกำหนดการเนี่ยก็จะมีการออกมาแฉหลักฐานข้อมูลที่เขาบอกว่าเด็ดกว่าไอลออีกโอ้โหมันจะมีเด็ดกว่านี้อีกนะฮะคุณผู้ชมครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเด็ดกว่าไอลอเขาบอกเด็ดกว่าฐานเด็ดกว่า ใครบอกฮะก็งานชื่องานเขาบอกเด็ดกว่าไอลอไม่รู้ว่าเด็ดยังไงเอาผมจะบอกให้นะอาจารย์บอกเลยผมเอาให้เด็ดเลยยังไงฮะเปิด 90,000 หน้านะครับแล้วก็ไปใช้ไทย AI Passport ของชัยชนกชิดชอบเอาจริงนะมาประมวลใช่ไหมเฮ้ยประมวลเลยแล้วใส่เงื่อนไขเข้าไปเลยเช่น1กรอบการพิจารณาของแสวงบุญมี3ข้อ2บทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเอามาตราไหนก็ว่าไป3พรบประกอบรัฐธรรมนูญนะครับว่าด้วยการเลือกสวใส่คำสั่งนี้เข้าไปในไทย AI Passport แล้วมาดูว่าพริบตาเดียวออกมาหมดเลยว่าในสำนวนนี้ใครเข้าข่ายอย่างไรไม่เข้าข่ายอย่างไรหัดใช้เครื่องมือให้เป็นประโยชน์บ้างไอ้น้องอาจารย์รอให้ข้อมูลมันออกมาก่อนเดี๋ยวผมว่าเชื่อต้องมีคนทำให้แหละวิเคราะห์ข้อมูลผมจะบอกว่าจะให้ใครทำให้นี่ผมชี้ทางให้ไงมันจะได้ง่ายเพราะผมเนี่ยอยู่ในฝ่ายว่าวิธีแก้เกมแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าเองแก้เกมอย่างนี้นะผมจะบอกให้นะยิ่งวันเสาร์ทยอยเปิดนะผมจะบอกให้นะครับคุณก็เคยรู้กระบวนการกฎหมายโอเค1 กรรม 1 คดีนะครับผมบอกไว้ก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย FC เป๋ากับไอติมเนี่ยไปศึกษาเทคนิคตรงนี้ด้วยต่างกรรมต่างวาระคดีจะเพิ่มขึ้นแล้วผมจะบอกให้อีกเรื่องหนึ่งสัปดาห์ถัดไปพวกสวเนี่ยจะไปจัดให้อีกประมาณ200 กว่าคดีนี่ผมบอกให้เลยอาจารย์นี่วันนี้เนี่ยอยู่ฝั่งสวชัดเจนผมได้อยู่ทุกฝั่งผมถึงบอกว่าผมมาชี้ทางสว่างให้ไหนพรรคภูมิใจไทยก็บอกเปิดเลยจัดไปอาจารย์พี่ชายมองว่ายังไงให้ไม่ได้เปิดเลยอยู่แล้วถูกต้องไหมฮะก็ต้องเลี้ยงไปก่อนก็คือเนื่องจากว่าสถานการณ์เนี่ยมันงวดขึ้นนะมันงวดขึ้นแล้วก็มีการแจ้งเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่ากลยุทธ์ของเขาเนี่ยจะมีการปรับหรือเปลี่ยนยังไงหรือไม่นะแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นเส้นทางเดิมเท่าที่วิเคราะห์ดูเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะนั้นก็คือให้มีการเลี้ยงกระแสสร้างแรงกดดันแต่ว่าถ้าหากว่ามีเงื่อนไขเปลี่ยนอื่นเนี่ยเขาก็อาจจะเปลี่ยนกลยุทธ์ก็ได้เพียงแต่ว่าไอ้90,000 กว่าหน้าเนี่ย
มันไม่ใช่งานง่ายนะอาจารย์ที่จะสแกนเข้าไปในคอมพิวเตอร์เนี่ยแล้วก็ลงเข้าไปนะมันไม่ใช่งานง่ายเลยนะมันต้องใช้คนเยอะแล้วก็ใช้เวลาด้วยถึงจะเข้าไปสู่ไอ้วิธีการที่ยิงคำสั่งแบบนั้นเข้าไปได้นะครับ แต่ที่แน่ๆคุณผู้ชมครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะท่านก็ออกมายอมรับว่าเอกสารที่ถูกนำมาแฉเนี่ยมันเป็นเอกสารจริงนะฮะเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนของท่านที่พูดถึงกรณีนี้และพูดถึงการที่จะเอาผิดคนที่เอามาปล่อยดูครับ การเอาสำนวนนะครับเป็นสำนวนของกองฟอกเงินนะครับทางอาญาของ DSI ของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับก็ยังสงสัยอยู่ว่าการได้มาของเอกสารเป็นยังไงนะครับเรื่องนี้ก็ทางปลัดกระทรวงยุติธรรมนะครับก็ได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่าคนใดเนี่ยที่ทำให้เอกสารหลุดไปหรือนะครับผู้ใดที่เกี่ยวข้องนะครับในส่วนนี้ก็ทางกระทรวงก็ได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ได้ให้ทางผู้ดีนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยรายงานชี้แจงนะครับรายงานชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาว่าสำนวนเนี้ยซึ่งเป็นของกรมฟอกเงินทางอาญากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยได้หลุดไปอยู่กับบุคคลภายนอกได้ยังไงอธิบดีเนี่ยก็จะไปแจ้งความที่กองปราบนะครับดำเนินคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับกองปราบเนี่ยพิจารณานะครับในเรื่องพยานหลักฐานว่าถึงใครที่เกี่ยวข้องเนี่ยว่าคนเอาไปกับคนที่เผยแพร่เนี่ยจะผิดหรือไม่ยังไงยุคก่อนครับผมก่อนที่ทางผมจะมาปฏิบัติภารกิจนี้ครับผมอย่างที่ได้ชี้แจงเรื่องนี้เกิดมาก่อนผมมานะครับแล้วก็มีรัฐมนตรีอื่นนะครับซึ่งสามารถดำเนินการได้แล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับมาถึงตอนนี้มันก็เป็นกรอบของทางกฎหมายนะครับที่การเอานี่แสดงว่าท่านออกมายอมรับมันคือของจริงอ่ะนั่นหมายความว่าอาจารย์พิชัยอาจารย์จ๊ะฮะความน่าเชื่อถือของข้อมูลของไม่ว่าจะเป็นไอรอหรือว่าทางฝ่ายค้านออกมาโดยเฉพาะคุณไอติมออกมาเนี่ยมันน่าเชื่อถือไงมันเพิ่มความน่าเชื่อถือของข้อมูลถูกต้องครับถูกต้องไหมฮะใช่นั่นหมายความว่าสังคมตอนนี้ก็เฮ้ยมันยิ่งน่าเชื่อถือเข้าไปใหญ่นั่นหมายความว่าอารมณ์ร่วมของสังคมจะยิ่งมากขึ้นหรือเปล่าอาจารย์พิชัยถูกครับก็คือตอนนี้เนี่ยตอนที่เข้ามาเผยแพร่เนี่ยมันก็อาจจะมีตั้งคำถามใช่ไหมว่าจริงหรือเปล่าข้อมูลนี้แต่อันนี้เขายืนยันแล้วว่าของจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลนี้เนี่ยก็มีความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้นนั่นเองซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็คิดว่าเท่าที่มีอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็มีแรงกดดันมากพอสมควรเพราะงั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นการเพิ่มแรงกดดันเข้าไปอีกนะครับอาจารย์พิชัยมองว่าจริงๆควรฟ้องไหมหมายถึงว่าท่านรัฐมนตรีDSIมาฟ้องผมคิดว่าไม่ควรนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเราเนี่ยไปเพ่งโทษที่ตัวคบเพลิงแทนที่จะไปสนใจกองเพลิงคือหมายความว่าอะไรหมายความว่ากลไกรัฐอย่าง DSI เนี่ยไปละเลยบาดแผลเน่าเฟะเลยในกระบวนการสรรหาตัวแทนพวงชนเนี่ยแต่ไปไล่ล่าเงาของคนผู้ที่ส่องไฟคือไอ้วิธีคิดแบบนี้เนี่ยมันเป็นวิธีคิดของกลุ่มอำนาจนิยมอย่างชัดเจนมันไม่ได้ส่งเสริมองค์ความรู้หรืออะไรต่างๆของระบอบประชาธิปไตยงั้นถ้าหากว่าคุณรัฐมนตรียุติธรรมกระทรวงยุติธรรมสิ่งที่คุณต้องทำก็คือต้องทำให้ความยุติธรรมปรากฏเพราะงั้นเนี่ยเมื่อรับไม้มาเนี่ยในคดีนี้ DSI รับผิดชอบตรงไหนฟอกเงินใช่ไหมคดีฟอกเงินคุณก็ไปสืบสาวต่อแล้วก็ถ้าสามารถฟ้องได้ในแง่ของคดีฟอกเงินคุณก็ฟ้องไปสิแต่อันนี้คุณบอกว่าคุณต้องรอกกต.นะซึ่งมันสามารถดำเนินการคู่ขนานไปได้แต่อันนี้ดูเหมือนว่าคุณจะอยู่เฉยเท่ากับว่าคุณไม่สนใจสิ่งที่มันเป็นกระบวนการที่บั่นทอนระบอบประชาธิปไตยเลยนะแต่ไปสนใจคนที่เอาความจริงมาเปิดเผยนะฮะอาจารย์จ๊บคิดเห็นยังไงกับประเด็นที่ท่านอาจารย์พิชัยได้พูดเดี๋ยวจะงงคำในการทำงานทางอาญาเนี่ยนะครับมันจะมีเปเปอร์2แบบที่1ซึ่งเป็นศาลตั้งต้นเนี่ยเขาจะเรียกว่ารายงานการสืบสวนพวกตำรวจพวก DSI จะรู้ดีคำว่ารายงานการสืบสวนเนี่ยนะครับเอาละจะมีร่องรอยอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือเอามาแจ้งผู้บังคับบัญชานะครับเพื่อดำเนินการในขั้นต่อไปอะไรก็ว่ากันไปเอาละถ้าเห็นว่ามีมูลมีเหตุจะดำเนินคดีก็ว่าไปรายงานการสืบสวนแล้วจากนั้นอันที่2อันนี้แหละมันจะเข้ากระบวนการทางอาญาจริงๆก็คือรายงานการสอบสวนที่เรียกว่าสำนวนการสอบสวนสำนวนนะครับเพราะนั้นคำ2คำเนี่ยสถานภาพทางกฎหมายเนี่ย
ความผูกพันทางกฎหมายในกระบวนการในทางคดีเนี่ยมันไม่เท่ากัน ครับ นะครับ ผมเรียนว่านะครับผมมั่นใจว่าไอ้ที่คุณรุตพลพูดถึงเนี่ย ฮะ ไม่ใช่สำนวนการสอบสวนตามปวิอาญาเป็นแค่รายงานการสืบสวน ไม่เช่นนั้นเนี่ยนะครับไม่มีการมาบีบให้เปิดสำนวนหรอกนะครับนี่ผมพูดจริงๆนะแล้วเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหคุณรุตพลเนี่ยสมควรจริงๆที่ผมเคยบอกว่าเป็นรัฐมนตรีที่เก้าอี้เหนียวที่สุดในรัฐบาลนี้ ทำไมฮะ คุณดูคำเนี่ยเมื่อกี้คุณโค้ดเนี่ยหนึ่งเหตุนี้เกิดก่อนผมมา ครับ ก่อนคุณรุตพลมาใครเป็นรัฐมนตรียุติธรรม ท่านทวี ฮะ ใช่ไหมฮะ ก็ไปดูเอาผมไม่เอ่ยนาม อ่า เพราะฉะนั้นงานนี้นะครับได้เพื่อนอีกหลายคนนะครับคุณไอติมกับคุณเป๋าได้เพื่อนอีกหลายคนสองถึงขั้นระบุว่ารั่วมาจากไอกองอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยกองฟอกเงินฟอกเงินเนี่ยคุณคิดว่าเขาไม่รู้ตัวเหรอว่าไอคนนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะชื่ออะไรเขารู้เผลอๆป่าเนี้ยเรานั่งคุยกัน3 คนน่ะไม่รู้เข้าเซฟเฮาส์ไปหรือยังผมถึงบอกว่าเฮ้ยนี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะครับเพราะนั้นวันนี้เป๋ากับไอติมนะคุณไม่มีทางหรอกคุณส่งไฟล์มาให้อาจารย์พี่ชายกับผมซะโดยดี อย่าให้ผมต้องทวงออกอากาศเอาจริงๆวันนี้คุณไม่ใช้อาจารย์พี่ชายกับผมเนี่ยผมเนี่ยทำได้อย่างมากที่สุดนะ ซื้อข้าวผัดกับโอเลี้ยงไปเยี่ยม ผมทำได้แค่นั้นจริงๆและผมเสียดายอนาคตเป๋าเนี่ยแอคทิวิสต์เนี่ยไม่เป็นไรหรอกเขาไม่ได้มีเจตนารมณ์ทางการเมืองจะเข้าไปเป็นผู้แทนราษฎร ครับ แต่ไอติมเนี่ยเป็นสสไม่ได้เป็นรัฐมนตรีไม่ได้ เพราะเคยต้องประวัติติดคดีติดคุกบ้างอะไรบ้าง โอ้ เดี๋ยวจะโดนจริยธรรมต่อ อาจารย์ เสียดายคนเก่งๆแบบนี้ อา ผม จาร พูด ย์ จ วา ริ ด งนะ ภาพอนาคตสักไกล ไม่ เกิ นะครับ ผมจะบอกว่าเวลาคุณเปิดศึกทางการเมืองเนี่ย ฮะ ผมจะบอกว่า โอเค คุณฟาดเขาโอ้โหยับขนาดนี้ เอางี้โอเคนั่น ไอ เรื่อง การ ของ ที่จะให้เขามาเว้นวรรคว่าเฮ้ยเอานวมมาหุ้มไม้ ไม่ เบ ไม่ ส เขา บอล ฟาดกลับ เบา เขา ๆหน่ ฟา อ ด ย กลับ แต่เอาเป็นว่า ไม่งั้นไม่มีคำว่าพีชีพเตรียม โอเค ตัวได้เลย เอางี้ไหนๆพีชีพแล้วอาจาร ครั ย์ บ เชื่อว่า ครับ พีชีพทั้งทีอะข้อมูลต่างๆ ฮะ เนี่ยมันมากพอสำหรับกกตที่จะส่งทั้ง 229 คน เดี๋ยว เอา นะ แค่นี้เลย ผมนึกบอกต้องเคลียร์ก่อนนะสำนวนที่คุณรุตพลพูดเนี่ย อ่ะ ผมเชื่อว่าไม่ใช่สำนวนกกตด้วย เพราะผู้เสียหายในคดีอาญาเนี่ยคือผู้ไปแจ้งความ ผมกล้าพูดเลยว่าเอาให้ชัดว่านี่แค่รายงานสืบสวนเบื้องต้นของ DSI เพราะคนแจ้งความคือผู้เสียหาย ถ้าไม่อย่างนั้นกกตต้องไปแจ้งความครับ ถ้าเป็นสำนวนเรื่องของการไต่สวนของกกตคนละเรื่อง ผมนึกบอกว่าเฮ้ยผมเนี่ยพูดไปเนี่ยอาจจะไม่ถูกใจไม่เป็นไร แต่หน้าที่ผมคือผมพูดให้เห็นว่าเฮ้ยกรณีแบบเนี้ยมันแยกส่วนกันยังไง แล้วใครจะไปตามคดีไหนมันจะได้ตามถูกเรื่อง ไม่งั้นก็เหมือนแบบ28จะแถลงผมเมื่อเช้าผมตอบคำถามนี้เอง โอเค ผมบอกใครพูดวะ โอเค ผมไม่ได้เห็นฝ่ายประชาสัมพันธ์กกตพูดทั้งที่เรื่องเนี้ยถ้ามันมีแถลงจริงนะรับรองครับกกตมันไม่ต้องแหล่งข่าวกล่าวว่าหรอก อ่ะฮะแถลงเลย ไม่ใช่หรอก ประชาสัมพั เขา นธ์ ชวนพวกคุณ ออกมา ไปทำข่าวไลฟ์สดแล้ว โอเค เอาอย่างนี้ นะฮะ ไม่มีแหล่งข่าวแน่นอน อันนี้มันตรงไปตรงมาได้ เอาอย่างนี้ไม่รู้แหละจะเป็นรายงานการสืบสวนหรือว่าสำนวนคดีอะไรก็แล้ว แต่อันนี้เราไม่รู้ข้อเท็จจริงคืออะไร ครับ นะอาจารย์พิชัยแต่ที่แน่ๆไอรอบอกว่าคุณแสวงบุญมีท่านเลขาธิการกกตนะครับ จากข้อมูลวงในนะครับ ในสำนวนในคดี บอกว่าตัวท่านเลขากกตเองแหละ ก็มีความเห็นในสำนวน ให้สั่งฟ้องผู้กระทำความผิดทั้งหมด โดยมีการระบุเส้นทางการโอนเงินของผู้สมัครในจังหวัดต่างๆ อย่างน้อย 17 กรณี ซึ่งอาจารย์พิชัยนะเอาข้อมูลตรงนี้ของไอรอมาโพสต์ใช่ไหมมาปล่อยใช่ไหมหรือไม่แน่ใจนะไอเนี้ยเขาเอามาปล่อยเดี๋ยวส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าอันเนี้ยที่เขาเอามาปล่อยมันส่งสัญญาณอะไรหรือเปล่าอาจารย์ครับ คือ อย่างนี้ไอ้229 คนเนี่ยนะถ้าเราดูตั้งแต่ตอนแรกก็คือว่าอนุชุดที่ 26 เนี่ยเขาก็ตัดสินวินิจฉัยว่าจะส่งฟ้องทั้งหมด 229 คน ทีนี้การที่เขาวินิจฉัยแบบนั้นได้เนี่ยก็แปลว่าเขาก็ต้องเชื่อข้อมูลที่เขาสอบสวนมา ว่ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าจะสามารถส่งฟ้องได้ ก็เลยเป็นมีมติให้ส่งฟ้องทั้ง 229 คนนะ ทีนี้เนี่ยพอขั้นตอนนั้นไปปั๊บเนี่ยมันก็ไปที่สำนักงานกกตให้เลขากกตเนี่ยเป็นผู้ให้ความเห็นอีกทีนึง ทีนี้กรณีนี้เนี่ยตามข่าวก็คือว่าซึ่งอันนี้ผมก็ได้ยินกับคุณแสวงก็เคยพูด ให้คุณคันชิตซึ่งเป็นรองเลขากกตเนี่ยเป็นผู้ดูแลในเรื่องนี้ ทีนี้คุณคันชิตเนี่ย
ก็มีความเห็นว่าควรส่งฟ้องทั้ง 229 คนนั่นเอง เพราะงั้นก็คืออันนี้สองขั้นตอนเลยนะ ก็คือทั้งแต่อนุ 26 แล้วก็สำนักงานก็มีความเห็น ทีนี้พอส่งก็ไปปั๊บเนี่ยถึงกกตทำไงอ่ะว่าจะกกตจะหักเลยเนี่ยมันก็ยาก ก็เลยตั้งชุดที่ 36 ขึ้นมาไง ตั้งชุดที่ 36 เพื่อมาสกัด แล้วไอ้มีความเห็นไปอีกแนวหนึ่งก็คือไม่ส่งฟ้องมันเลยทั้ง 229 คนนะทีนี้เนี่ยคราวนี้ก็คืออยู่ที่ขั้นตอนสุดท้ายก็คือของกกตเนี่ยไอ้ตามข้อมูลซึ่งไม่รู้ใครปล่อยมาเมื่อวานใช่ไหมที่นั่นน่ะเขาก็ปล่อยมาว่าจะตัดสิน 28 แล้วก็มีปล่อยหลักเกณฑ์ มีปล่อยคดีว่าจะมีคดีอะไรบ้างที่เกี่ยวข้อง แล้วก็ปล่อยแนวทางในการวินิจฉัยมาด้วยว่าจะลงมติเป็นรายบุคคลนะอันนี้คือสิ่งที่เขาปล่อยมานะถ้าตรงนี้จริงก็คือหมายความว่า 7 คดีเนี่ยตามฐานความผิดเนี่ยจริงแล้วก็มีมติเป็นรายบุคคลเนี่ยนั่นก็แปลว่าเขาอาจจะส่งบางคนหรืออาจจะไม่ส่งบางคนก็ได้ แล้วก็ถ้าหากว่าเราไปฟังสิ่งที่คุณแสวงพูดในเรื่องที่ว่ารัฐธรรมนูญมาตรา 226 ใช่ไหมว่าเป็นผู้สมัครเท่านั้นนะที่จะสามารถส่งฟ้องได้เหมือนกับสอดรับไปว่าจะแยกเป็น2 กลุ่มก็คือกลุ่มที่เป็นผู้สมัครกับกลุ่มไม่ใช่ผู้สมัครแล้วก็มีโทนที่จะบอกชี้นำสังคมว่าเฮ้ยส่งฟ้องได้เฉพาะตัวผู้สมัครนะแต่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็มีบรรดานักวิชาการต่างๆก็ออกมาชี้ให้เห็นว่าที่คุณแสวงพูดเนี่ยมันครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันต้องไปดูที่พรป.ว่าด้วยการเลือกสวที่เขาเพิ่มคำว่าหรือผู้ใดลงไปด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยถ้ามองในแง่ของการวิเคราะห์นะคือในตอนเขียนรัฐธรรมนูญนี่อาจจะลืมเขียนแล้วก็ตอนทำพรป.ประกอบเนี่ยเห็นว่ามันยังมีช่องโหว่อยู่นะเพราะว่าการทุจริตเนี่ยไม่ใช่เฉพาะผู้สมัครที่ทุจริตใครก็ได้ทุจริตนะแล้วก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลใครก็ได้นะมันก็ต้องเอาผิดด้วยนะเพราะงั้นเนี่ยพรป.ก็เลยต้องใส่คำว่าผู้ใดเข้ามาด้วยนะเพราะฉะนั้นคราวนี้เนี่ยก็หมายความว่าสิ่งที่คุณแสวงชี้นำทางไว้เนี่ยมันก็ถูกลบล้างไปไม่ว่าเป็นใครก็ตามถ้าเกี่ยวข้องในสำนวนนั้นเนี่ยถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีการกระทำการทุจริตเนี่ยก็สามารถส่งฟ้องศาลฎีกาได้นะฮะอันนี้ก็คือกระบวนการทีนี้ 17 คนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นความเห็นของคุณแสวงเพิ่มเติมหรือว่าเป็นความเห็นของคุณกันชิตโอเคอย่างนี้คุณผู้ชมผมขอเนี่ยพักผมต้องพักตอนนี้แล้วนะฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวฟังอาจารย์จ้าในประเด็นนี้เพิ่มเติมนะครับรวมถึงกรณีของประวัติการโทรศัพท์คุณผู้ชมครับคุณไอติมพริตนะฮะออกมาแฉแต่เช้าตรู่เลยนะครับเปิดหลักฐานประวัติการโทรโยงบุคคลที่ชื่อรัตนานะซึ่งเป็นหนึ่งใน229 คนที่คณะไต่สวนชุดที่ 26 สรุปว่ามีมูลความผิดในคดีหัวสวซึ่งคนนี้คือใครเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของสส.ชลัดรัชกิจประการกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ สนับสนุนโดยอาหารแมวเหมียวเหมียวอร่อย มีประโยชน์ถูกใจเหมียวกลับมากันต่อนะครับคุณผู้ชมโทรไปเถียงครับอาจารย์พิชัยอาจารย์จ้านะฮะพูดคุยต่ออาจารย์จ้าสั้นๆนิดเดียวนะครับคิดยังไงกับกรณีของคุณแสวงบุญมีที่ไอลอนะออกมาโพสต์บอกเฮ้ยจากสำนวนคดีตัวเลขาธิการกกตเองก็ยังมีความเห็นในสำนวนให้สั่งฟ้องโดยมีการระบุเส้นทางการโอนเงินของผู้สมัครในจังหวัดต่างๆอย่างน้อย17 กรณีก็ไม่เห็นจะต่างอะไรจากที่ผมเคยพูดไงว่าประเด็นที่1องค์ประกอบที่คุณแสวงเขาพูดเนี่ยนะครับผู้สมัครต้องดำเนินการเอง2องค์ประกอบข้อที่2คุณแสวงก็บอกแล้วว่าต้องเกี่ยวกับเรื่องเงินทองก็คือเส้นเงินแล้วผมเนี่ยเป็นคนบอกเองว่าเรื่องนี้ไม่เกิน20ตัวเลขตรงกันไหมเกิน20ป่ะเขาบอกอย่างน้อย17 กรณีก็17นะมันเกิน20ไหมล่ะไม่เกินนะครับไม่เกินผมบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยกรอบการพิจารณาของกกตเนี่ย ผมไม่ได้มาดีเฟนแทนกกตนะครับแต่ผมจะบอกว่าไปอ่านคำวินิจฉัยพวกคดีเลือกตั้งสสหรือคดีนายกอบจอบตเทศมนตรีกันบ้างไอ้คนออกมาพูดเรื่องนี้ขอโทษนะ
เคยป้อนเข้าไปใน AI ให้วิเคราะห์คำวินิจฉัยกกตย้อนหลังไป 20 ปีไหมว่าแนวการวินิจฉัยกกตตั้งแต่ปี 40 ตั้งแต่เกิดเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ย29 ปีเนี่ยเขาใช้แนวอะไรนะครับไปอ่านกันให้ดี แล้ว2เนี่ยนะครับนักวิชาการอย่างผมหรือใครก็ตามเราไม่ใช่เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจตามกฎหมายครับคุณอย่าไปคิดแค่ไอเห็นต่างกันเรื่องสำนวนไอเรื่องนี้เลยคำพิพากษาศาลฎีกาเนี่ยในคณะนิติศาสตร์ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกอ่ะไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลฎีกาเป็นหมื่นฉบับแล้วมีอะไรเกิดขึ้นผมจะบอกว่าความเห็นทางวิชาการนะครับท่านให้ความเห็นน่ะดีแล้วแต่ประเด็นก็คือว่าองค์กรผู้มีอำนาจเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีอะไรบอกว่าเขาต้องไปผูกพันต้องฟังท่านท่านเป็นผู้พิพากษาเปล่าถามแค่นี้อาจารย์ทั้งหลายแหล่เนี่ยเรียนจบเนติบัณฑิตไทยกี่คนคุณจะเข้าไปเป็นผู้พิพากษาอัตถคดีได้เอาอย่างแรกก่อนเลยนะจบเนติบัณฑิตไทยเปล่าเอาอย่างแรกก่อนถ้าจะไปวิพากษ์วิจารณ์คำวินิจฉัยของศาลปกครองคุณจบเนปกครองไหมอันนี้ผมพูดในฐานะว่าผู้ประกอบวิชาชีพเวลาเขาโต้เขาจะโต้แบบนี้ผมไม่ได้มีประเด็นเรื่องสร้างองค์ความรู้ในทางวิชาการแต่เราก็ต้องเข้าใจว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยเกมมันเข้มข้นขนาดไหนเพราะนั้นรายการคุณเนี่ยตั้งถูกแล้ววันนี้ที่บอกว่าเฮ้ยเหลี่ยมในการต่อสู้มันเป็นยังไงหน้าที่ผมคือว่าเฮ้ยผมเอาเหลี่ยมพวกนี้เอามาเปิดให้ฟังให้ทุกคนได้รู้ว่ามันมีเหลี่ยมอะไรบ้างใครที่เอาใจช่วยกับไอติมกระเป๋าเนี่ยนะครับจะได้รู้ว่าวิธีสู้เนี่ยมันควรจะสู้ยังไงแต่อาจารย์จะวาดภาพซะโหน่ากลัวว่าให้ไปซื้อข้าวผัดโอเลี้ยงไปเยี่ยมคุณไอติมคุณยิ่งชีพในคุกนั้นเลยเหรอคุณคอยดูนะคดีเอกสารลับทางราชการรั่วนะคุณคอยดูแล้วกันเร็วเหรอฮะรับรองครับเผลอๆจะไม่ได้ประกันตัวอย่างนี้คุณผู้ชมสแกนเคอร์โค้ดหน้าจอให้ผมหน่อยครับเดี๋ยวเราไปทางออนไลน์เทโรดิจิทัลใน YouTube นะฮะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปต่อกันในออนไลน์นะครับยังมีประวัติการโทรศัพท์คุณผู้ชมครับคุณไอติมก็ออกมาเปิดเรื่องนี้แต่เช้าตรู่บอกว่าเปิดหลักฐานประวัติการโทรโยงบุคคลที่มีชื่อว่าคุณรัตนาเป็นหนึ่งใน229คนที่คณะไต่สวนชุดที่26สรุปว่ามีมูลความผิดในคดีหัวสวซึ่งคุณไอติมอ้างว่าจากการตรวจสอบเธอคนนี้แหละคือผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของสสชลัดรัชกิจประการกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยหลักฐานชัดขนาดนี้สรุปแล้วมันเพียงพอไหมที่กกต.จะบอกว่าเฮ้ยส่งสารเถอะเจอกันในออนไลน์นะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านทางทีวีก่อนนะครับอาจารย์พิชาขอบคุณครับสวัสดีครับอาจารย์ครับเจอกันในออนไลน์ไปต่อฮะยังไม่จบสวัสดีครับเจอกันออนไลน์ครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับกลับมากันต่อนะครับถกไปถึงในช่วงของออนไลน์ยังอยู่กับ2ท่านนะครับอาจารย์ธนพรศรียากูลนะครับผู้อำนวยการสถาบันวิเคราะห์การเมืองและนโยบายนะครับรวมถึงอาจารย์พี่ชายรัตนดิลกณภูเก็ตนะฮะท่านผู้อำนวยการหลักสูตรดุษฎีบัณฑิตสาขาการเมืองนิด้านะครับคุณผู้ชมฮะเรามีโหวตอยากให้คุณผู้ชมช่วยกันโหวตหน่อยนะครับเอาโหวตขึ้นมาปุ๊บเราถามง่ายๆเลยคุณคิดว่ามติกกต.คดีหัวสวจะออกหน้าไหนนะฮะมี3หน้าด้วยกันหน้าแรกส่งศาลฎีกาทั้งหมดเลยส่งเลย229คน2ไม่ส่งใครเลยหรือ3ส่งแค่บางคนและไม่ส่งบางคนก็คือส่งแค่บางคนนั่นแหละโหวตกันเข้ามาหน่อยตอนนี้ประมาณ 2,000 โหวตผมวันนี้ขอสัก 3,000 โหวตได้ไหมก่อนที่จะจบรายการคุณผู้ชมชมรายการของอยู่หลายพันคนนะฮะคุณผู้ชมครับไปกันต่อฮะไปไหนไปกันต่อนี่ไปไหนไปคุณแสวงไปแล้วใช่ไหมคุณแสวงไปแล้วนะคุณแสวงไปแล้วนะน้าแหวงไปแล้วนะผมไปนี่กับคุณไอติมหน่อยนะฮะครับผมเรื่องของประวัติการโทรศัพท์คุณผู้ชมเล่าให้คุณผู้ชมเป็นพื้นฐานปูภาพให้เห็นสั้นๆไอติมพริตวัชรศิลป์นะฮะเขาบอกว่ามีหลักฐานเป็นหลักฐานประวัติการโทรคุณผู้ชมครับที่โยงบุคคลที่ชื่อว่าคุณรัตนาซึ่งเป็นหนึ่งใน229คนที่คณะไต่สวนชุดที่26สรุปว่ามีความผิดนะฮะมีมูลความผิดในคดีหัวสวซึ่งคุณไอติมอ้างว่าจากการตรวจสอบก็พบว่าคุณรัตนาคนนี้เนี่ยถูกแต่งตั้งให้เป็นผู้เชี่ยวชาญประจำตัวของสสชลัดรัชกิจประการกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยและมีหลักฐานปรากฏชัดว่าคุณรัตนามีประวัติการโทรศัพท์ติดต่อกับสวมากถึง19คนฟังนะฮะติดต่อสวมากถึง19คนรวมทั้งหมด62ครั้งในห่วงเวลาเดือนมิถุนายนถึงกันยายน2567ซึ่งมันไปคาบเกี่ยวระหว่างวันเลือกตั้งระดับประเทศและ
การนัดรวมพลที่โรงแรมพูแมน King Power เกี่ยวกับสวนะฮะเกี่ยวกับสวนะครับมองในมุมผู้ถูกกล่าวหานะครับหรือมองในมุมอีกมุมหนึ่งก็คือมุมดักทางเอาไว้ก่อนความหมายคืออะไร ถ้าคุณรัตนาเขาอ้างว่าเอ้ยมันก็แค่ข้อมูลการโทรแหละใช่ไหมอาจารย์พิชัยแล้วนั่งไงโทรศัพท์ไม่ได้หรือไงฉันก็โทรอ่ะทำไมอ่ะมันไม่ได้มีเนื้อหาพูดคุยเลยไม่มีคลิปเสียงยืนยันว่ามีการคุยกันเรื่องหัวสวใดๆทั้งสิ้นอาจจะคุยสัพเพเหระก็ได้เป็นยังไงคนรู้จักกันคนในพื้นที่เป็นยังไงสบายดีขึ้นหรือเปล่ากินข้าวหรือยังลูกเป็นยังไงอะไรแบบนี้ก็ได้มันฟังขึ้นไหมถ้าเป็นแบบนี้อาจารย์พิชัยคือมันตรวจสอบได้ไง ฮะ คุณทิน ฮะ ว่าข้อความที่พูดคุยกันเนี่ยคืออะไร ฮะ สามารถไปขออะไรบริษัทที่ดำเนินการโทรศัพท์อยู่เนี่ยแล้วก็ดูข้อความได้ถ้ากรณีนี้เนี่ยเป็นสำนวนอยู่ในคดีของ DSI นะเขาก็สามารถใช้อำนาจไปขอได้ แล้วก็เราก็จะรู้เลยว่าเขาคุยกันเรื่องอะไร มันถ้าเป็นแชทหรือเป็นการโทร เป็นโทร มันโทรก็มี มี ถูกเก็บเสียงนั่นแหละฮะ ใช่โทรศัพท์ผมเนี่ยใครโทรมาถูกเก็บเสียงหมดอ่ะ อ๋อนั่นเก็บเสียงในเครื่องของอาจารย์ อันนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ในเสียงนี้เนี่ยก็อาจจะมีในศูนย์กลางของเขาเนี่ยเขาก็อาจจะมีอยู่นะเหมือนกันนะในเรื่องเหล่านี้ อันนี้ก็คือมันสามารถที่จะพิสูจน์ได้ ถ้าหากว่าเป็นเรื่องหรือว่าเป็นสำนวนในคดีแล้วก็มีการสืบสวนต่อข้อมูลนี้เนี่ยบอกอะไรเราบ้าง เรายังไม่รู้เนื้อหานะสมมุติไม่รู้เนื้อหา ข้อมูลในนี้เนี่ยบอกอะไรเรา คือบอกว่าคนใกล้ชิดกับรัฐมนตรีนะคนหนึ่ง แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยบุคคลนี้เนี่ยโทรศัพท์ถึงคุยกับสว10กี่คนนะ19 คน19 คนรวมทั้งหมด62 ครั้งซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เรื่องปกติที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะรู้จักผู้สมัครสวมากขนาดนี้ แล้วก็มีการโทรคุยกันในช่วงจังหวะนี้ก่อนแล้วก็วิธีการเช็คง่ายที่สุดเลยก็คือว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเคยมีการโทรคุยกันไหมกับคนเหล่านี้ แล้วก็มาเปรียบเทียบกัน เราก็จะเห็นว่าไอ้แพทเทิร์นการพูดคุยเนี่ยมันปกติหรือว่ามันผิดปกติ ถ้าหากว่าอยู่ๆเนี่ยเขาไม่เคยโทรหา19 คนนี้เลย แล้วก็มาโทรในช่วงนี้เนี่ยอันนี้ชัดว่าผิดปกติแน่นะฮะแล้วก็ตั้งเป็นข้อสงสัยได้นะว่ามีการเกี่ยวโยงหรือเกี่ยวพันกันกับในการทำอะไรบางอย่างที่เชื่อมโยงกับการเลือกสวแต่มันจะเพียงพอสำหรับกกต.ที่บอกเฮ้ยอันเนี้ยมันมีเหตุอันเชื่อได้ว่าอาจจะมีการโกงสวหรือโฆษสวเลยส่งให้ศาลฎีกาแต่ถ้ามีข้อความไงกกตเขาอาจจะมีข้อความนะอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีหรือถ้าสมมติไม่มีแค่หลักฐานการโทรมีแค่หลอกแค่เนี้ยเขาก็อาจจะบอกแล้วยังไงมันไม่ได้บ่งบอกว่ามันเป็นการหัวก็ผมถึงบอกว่ามันมีสองส่วนส่วนที่คุณไอติมเอามาพูดเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่าเนี่ยคือรายงานการสืบสวนนะครับแต่รายงานการสืบสวนกับสำนวนสอบสวนเนี่ยมันคนละเรื่องนะครับเราต้องเข้าใจก่อนนะครับคุณจะส่งฟ้องใครเนี่ยมันจะต้องมีพนักงานสอบสวนนะครับเอากกต.จะเรียกพนักงานไต่สวนอะไรก็แล้วแต่ซึ่งในสำนวนนั้นเนี่ยมันก็จะต้องมีการรวบรวมพยานหลักฐานรายงานการสืบสวนเนี่ยคืออะไรคือเข็มทิศเฮ้ยเราเห็นเว้ยมันมีร่องรอยแต่คุณจะเอาผิดเขาได้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าพวกนี้ผิดหรือถูกแต่คุณจะน็อกเขาได้เนี่ยคำถามคือว่าชั้นสอบสวนเนี่ยคำว่าสอบสวนเรื่องราวพยานหลักฐานในสำนวนเนี่ยคุณมีปัญญาไปรวบรวมนะครับให้กกต.ชุดใหญ่เนี่ยนะครับเขาเห็นภาพชัดเจนไหมว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเข้าองค์ประกอบทั้ง3ประการที่แสวงบุญมีพูดนี่เทคนิคการทำงานจริงๆมันเป็นแบบนี้ผมไม่ได้ปฏิเสธเรื่องรายงานการสืบสวนใครเคยตามผมตอนไปไล่จับเรือประมงตอนจัดระเบียบประมงทำไมผมจะไม่เข้าใจเรื่องนี้นะครับถ้าผมไม่เข้าใจผมจะมาขอโทษนะมาช็อตอย่างนี้ได้ยังไงนะครับผมแค่บอกว่ากระบวนการเนี่ยนะครับกกต.เดี๋ยวเขาก็จะวินิจฉัยต้นเดือนแล้วเขาก็ต้องมีคำอธิบายอยู่แล้วว่าไอ้ที่คนโดนเพราะอะไรโน่นนี่นั่นเดี๋ยวอีกไม่กี่วันก็รู้เพราะสำนวนสอบสวนของกกต.เนี่ยผมไม่เห็นนะผมนึกบอกว่าถ้าเป๋าบอกว่ามีจริงโหลดมาเลยผมจะช่วยอ่านนะครับแล้วผมเชื่อว่าอย่าว่าแต่ผมเลยนักนิติศาสตร์อดีตพนักงานสอบสวนที่เกษียณไปแล้วทั้งอัยการทั้งตำรวจเผลอๆอดีตผู้พิพากษานะแห่กันมาช่วยอ่านรออะไรอยู่ครับเป๋าไอติมเชื่อผมเถอะปล่อย1 ชิ้น
โดน1 คดี ปล่อยอีกชิ้นหนึ่งอีกวันหนึ่งโดนอีก1 คดี อันนี้ นะค มั รั น บ ขู่กันชัดๆเลย ผมไม่ได้ขู่เพราะการดำเนินคดีมันเป็นอย่างนี้จริง นี่ ๆ ไม่ได้ขู่เลยเหรอ ผมไม่ได้ขู่ คือผมว่าเขาคงพร้อมแหละ มากี่คดี ฮะ เขาคงพร้อม ฮะ เขาคงพร้อมอย่างยิ่ง ฮะ ชีพเนี่ยเขาไม่กลัว พร้อมบวก พร้อมบวกมากี่คดีก็มา ครับ นะแล้วก็พร้อมลุย เอาเลย แวก็ไอ ยินดี ติมก็เหมือนกัน ครับ ใช่ไหมกล้าออกมาแบบเนี้ย อ่า ผมคิดว่าคือเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีการตอบโต้ ครับ เขาก็พร้อมที่จะสู้ ส่วนในอนาคตจะเป็นรัฐมนตรีได้หรือไม่ อันนั้นอีก ก็นั่นอีกเรื่องหนึ่ง นั่นคือเรื่องของอนาคต แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยหน้าที่ของคนที่เป็นสสที่พึงกระทำเนี่ยก็จะต้องทำให้กระบวนการได้มาซึ่งผู้แทนของปวงชนเนี่ยมันสะอาดมันโปร่งใส มันไม่มีข้อติดฉินนินทา ถ้าใครมาด้วยกระบวนการนี้แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ว่ามันไม่ถูกต้อง มันก็ไม่ควรจะนั่งอยู่ในสภาอันทรงเกียรติเหล่านั้น เพราะงั้นเนี่ยการทำหน้าที่ของคุณพริตเนี่ย ครับ ก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่เพื่อพวกเราทุกคน ครับ เพื่อสังคมไทยใน ครับ การวางรากฐานระบอบประชาธิปไตย ครับ ในอนาคตต่อไป คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมผมอยากฟังความคิดเห็นนิดนึงนะฮะกับประวัติการโทรหลักฐานการโทรตรงนี้นะครับที่โทรไปหาสว 19 คนรวมทั้งหมด 62 ครั้งในห่วงเวลาเดือนมิถุนายนถึงกันยายนปี 67 เนี่ยเรายังไม่รู้นะว่าเขาคุยอะไรกันนะแต่ว่าหลักฐานตรงเนี้ยคุณผู้ชมคิดว่ามันในมุมของคุณผู้ชมมันเพียงพอกับการที่จะนำไปสู่การส่งไปศาลฎีกาหรือเปล่าเอาแค่ตรงนี้เอาแค่ คืออย่างนี้คือหลักฐานนี้เนี่ยถ้าอยู่ในสำนวนก็แปลว่าอนุชุดที่ 26เนี่ยเห็นว่าพอเพียงแล้วที่จะส่งสั่งฟ้องศาลแล้วก็คุณกันชิตก็เห็นว่าพอเพียงแล้วที่จะส่งไปนะคือสองกลุ่มเนี้ยสองคนเนี่ย เห็นพ้องต้องการ เห็นพ้องต้องการว่าพอเพียงแล้ว ทีนี้เนี่ยของกกตเนี่ยเขาก็จะมีคือกกตไม่ใช่ผู้พิพากษานะแล้วไม่ได้บอกว่าเขาผิดหรือก็เขาถูกนะกกตไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดอย่างนั้นกกตเนี่ยเมื่อเห็นหลักฐานแล้วเนี่ยก็จะต้องวินิจฉัยว่าควรเชื่อได้ไหมหลักฐานนี้ว่าอาจจะมีการทำทุจริตเกิดขึ้น แล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยแบบนี้ก็ส่งศาลไปพิสูจน์กันในศาลเพราะว่าการพิสูจน์ในศาลเนี่ยมันจะได้เอาข้อมูลเอาหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยมาต่อสู้กัน แล้วตรงนั้นแหละศาลก็ท่านก็จะสั่งว่านี่ผิดหรือไม่ผิด เพราะงั้นเนี่ยในขั้นนี้เนี่ยข้อมูลขนาดนี้เนี่ยมันก็ควรมีข้อสงสัยแล้วล่ะควรเชื่อได้ว่ามันอาจจะมีการกระทำผิดเกิดขึ้น ข้อมูลนี้ควรสงสัยไหมถามอาจารย์จ้าแบบตรงไปตรง อะไร มา นะ ควรสงสัยที่จะส่งให้ศาลฎี ก็ กา ผมบอกนี่ แค่ข้อมูล รายงานสืบสวนตอนส ใช่ มัย เอาแค่เนี้ยเอาตรงเนี้ยไม่ว่าจะรายงานหรือไม่รายงาน ไม่ สืบสวน นะ แต่ เดี๋ยว ข้อมูลขนาดนี้พอไหม ผมต้องบอกก่อนว่าสำนวนจริงๆน่ะถ้าแค่เนี้ยผมบอกเลยนะ อย่าว่าแต่ส่งสารเลย ฮะ แค่กกตก็ยกแล้ว คุณเอาอะไรมาพิสูจน์เขาฮะ เอ้าผมถามหน่อย หนึ่งกติกาบอกว่าไง คนเป็นสวหรือผู้สมัครต้องดำเนินการเองสองผลประโยชน์แลกเปลี่ยน เอาเป็นว่าไอติมเอาหลักฐานมาเลยว่า มันจ่ายตังค์กันยังไง บอกมาเลย ถ้ามีคลิปเสียงเปิดมาเลย ผมไม่มีปัญหานะ ผมไม่ได้อุ้มใคร ถ้ามีคลิปเสียงนะบอกว่าเฮ้ยสมมุตินะเอ้าคุณโทรหาผม อาจารย์จ๊ะครับ เราเข้าเป้าแล้ว อาจารย์จ๊ะมารับได้เลย เท่านี้เท่านี้เท่านี้ไอ้อย่างเงี้ยคุณกระทืบผมให้จมดินเลย แต่ผมกำลังจะบอกว่าในการต่อสู้ในทางคดีเนี่ยมันคนละเรื่องกับความรู้สึก คุณดูคดีเนี่ยเอาให้ง่ายๆวันนี้ศาลเพิ่งพิพากษาตัดสินประหารชีวิตเนี่ยคดีแอมไซยาไนด์อ่ะกว่าจะตัดสินแบบนี้เนี่ยคดีที่ 7 ครับ ก่อนหน้านี้ยกฟ้องไม่รู้กี่เรื่องนะฮะยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยนะครับผมจะบอกว่าวิชาชีพนักกฎหมายเนี่ยนะครับเขาเทรนมาผมไม่ใช่นักกฎหมายแต่ผมพอเข้าใจอยู่บ้างนะครับผมก็อยากจะเรียนว่าเราไม่ชอบใจกกตน่ะผมเข้าใจนะครับคุณก็ไปเปลี่ยนแปลงผมถึงบอกว่าไปแก้เนี่ยที่บอกว่าจะแก้พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญอันนี้ผมเห็นด้วยนะครับจะไปแก้เรื่องไม่เอาสวอีกแล้วผมยิ่งเห็นด้วยทำไปเลย ผมเพียงจะบอกว่าแต่ถ้าคุณจะมาเพ้อฝันว่าคุณจะไปล้มสวสีน้ำเงินด้วยโทรศัพท์แค่นี้ผมบอกเลยนะเพ้อเจ้ออันนี้คือเป็นกลางๆนะครับผมเข้าใจที่อาจารย์พิชัยกำลังอธิบายอาจารย์พิชัยบอกเฮ้ยมันมีเหตุอัน
ควรต้องสงสัยแค่เนี้ย ใช่ มันเพียงพอกับการที่จะส่งสารแล้วนึกออกปะ ครับ มันเชื่อได้ว่าอาจจะมีเชื่อได้ว่าอันนี้แค่นี้ คือ พอถูกต้องไหมฮะ คือไอ้ที่เราเห็นเนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งไง อ่าฮะอ่าฮะ ที่เขาส่งมันอาจจะมีส่วนอื่นมาประกอบ ครับ แต่ว่าข้อมูลหลักฐานที่เราเห็นเนี่ยตรงนี้มันเป็นส่วนหนึ่งเพราะงั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าไอ้ 90,000 หน้าเนี่ยนะมันก็คงจะต้องดูประกอบกันเขาก็เลยต้องส่ง 229 คนเนี่ยเข้าไปนะฮะอันนั้นแหละที่เกิดขึ้นในขณะนี้แต่ที่ไอติมหรือว่ายิ่งชีพมาเนี่ยเขาก็เอาข้อมูลบางส่วนนะให้สังคมพิจารณาดู แต่ว่าตัวกกตชุดที่ 26 และคุณกันชิตเนี่ยเขาเห็นข้อมูลเยอะกว่านี้ เขาก็เลยอาจจะส่งไปทั้ง มี 229 คน เหตุอันเชื่อได้ว่าน่าจะมีการโกงก็ส่ง ถูกต้อง ไปได้ถูกต้องไหมครับ ใช่ จริง ๆ มันมีมาตรา 62 ที่คุณไอติมนะฮะวาดมานี่นะฮะคุณผู้ชมเรามีทำเนี่ยมาตรา 62 วรรคหนึ่งเมื่อคณะกรรมการประกาศผลเลือกตั้งตามมาตรา 42 วรรค 2 แล้ว ถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครหรือผู้ใด ครับ กระทำอันการเป็นทุจริตในการเลือกให้คณะกรรมการยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา เพื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิ์สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง หรือเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งของผู้นั้น ฮะ ความหมายคืออะไร ถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า ครับ อาจารย์พิจารณ์กำลังจะบอกว่า ครับ ไอ้ส่วนที่เราเห็นเนี่ยที่เป็นหลักฐานการโทร ครั อะ บ มันน่าจะประกอบกับอย่างอื่นที่ทำให้ ครับ เชื่อได้ว่า ฮะ มีผู้สมัครกระทำความผิดถูกต้องไหม ครั ฮะ บ แต่อาจารย์จ้าบอกเฮ้ย ครับ ไอ้หลักฐานมีแค่โทรแค่เนี้ย ครับ โดยที่ไม่มีอย่างอื่นที่มันชัดเจนจริง ๆ เลยอ่ะ ฮะ มึงอย่าว่าอะไรนะไม่ส่งหรอกยก คือ ถูกต้องไหมอาจารย์ ผม เพราะฉะ เรี นั้ ย น นย้ำนะ อ่า นี่คือความเห็นส่วนตัวของไอติม ผมต้องบอกไอติมเป็นกกตหรือเปล่า ก็เอาว่าตาม ฮะ มาตรานี่ไง62 วรร ก็ คหนึ่ง ถู นี่ ก ไง ไงก็ไอติมตีความไงถามว่าผู้มีอำนาจอ่ะเขาตีความเหมือนไอติมไหม กกตใช่ไหมที่กำลังจะบอกเขาตีความจากอันนี้เฮ้ย องค์กรทุกแห่งครับ คุณจะเป็นกกตเป็นปปชศาลฎีกา ตุลาการศาลปกครองสูงสุด ผมถึงบอกว่าเฮ้ยไปดูการเรียนการสอนงานวิจัยด้านกฎหมายกันบ้างสิครับ ในมหาวิทยาลัยมีเยอะคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยด่ากันไม่รู้เท่าไหร่อ่ะถามว่าคุณมีอำนาจไปเปลี่ยนแปลงมันไหมล่ะ แสดงว่าอาจารย์ คำพิ ไม่ พาก กล้า ษา อา ศา จาร ล ย์ ฎีกา ถูกวิพากษ์วิจารณ์สาร โอเค พัด อันนั้น นะฮะ แต่ในกรณีนี้อา ผม จารย์ ตั้งคำถามว่าประเด็นนี้เนี่ยผมบอกว่าคุณไอติมน่ะพูดน่ะดีแล้ว ฮะ แต่ในทางอำนาจจริงๆน่ะคุณไอติมก็คือความเห็นของคุณไอติม แล้วความเห็นของอาจารย์ล่ะครับ มัน ค เข้าว าม มา เห็น ตรา ของ นี้ ผม ไหม คือว่า หลักฐานที่เข้าตามมาตรานี้ไหมความเห็นอาจารย์เลยอะ ไม่เข้าคุณเกี่ยวอะไรนะครับ ไอ้หลัก คว ฐานการโทร เห็นผมมันไม่ได้มีความหมายอะไร ก็ในเมื่อกกตเขาบอก โอเค ว่าเขามีกรอบพิจารณาอยู่ 3 เรื่อง โอเค ผมจะบอกให้นะวันเนี้ย โอเค เอาความเห็นผมเนี่ยมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอก อ่ะสาม เพราะ เรื่อ ผ ง มไม่ใช่ผู้มีอำนาจ ทีมงานเราขึ้นมา นะครับ สามเรื่องสาม ฮะ เงื่อนไข บอกไปเลยฮะ สามเงื่อนไขของคุณแสวงบุญมี ครั ที่ บ พูดนี่ เห็นไหม นะ ผู้ หนึ่ ส ง มัครรับเลือก ต้องเป็นผู้สมัครรับเลือกเท่านั้น มีคำว่าเท่านั้น เท่านั้น ครับ เท่านั้นนะฮะนี่คือ 1 2 มีการ ครับ กระทำทุจริตเช่น จ้าง ฮะ ลงสมัคร จ้างลงคะแนน ถูก สมยอมอะไรก็แล้วไปแลกคะแนน ถูก แลกผลประโยชน์กัน ถูก 3 มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า ครับ การเลือกตั้งและการเลือกไม่ได้ไป ฮะ เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ครับ ต้องเข้า 3 เงื่อนไขนี้ ไม่ใช่เข้าฮะคุณแสวงว่าครบ 3 องค์ประกอบ ใช่ต้องเข้า ครับ 3ทั้ง ถูก ครบ3ถึงจะส่ง ถูกก็คุณดูตั้งแต่ข้อ 1 แล้วนะคุณไม่เห็นด้วยกับแสวง คุณไม่เห็นด้วยกับกกตคุณก็ไปแจ้งความสิครับ ผม โอ้ จะไปทำอะไรอ่ะ โอ้ คือมา อ่ะ มาโว อั ย นนี้ วายมาอะไรกันเนี่ย อันนี้ ผมไม่มีปัญหาเรื่องบรรยากาศนะ เข้าใจอาจารย์ แต่ว่า เข้ใจอจรย์ ผมกำลังจะบอกว่าเฮ้ยเกมนี้เนี่ยคุณกำลังจะวิ่งเอาหัวชนกำแพงกัน คุณไม่เจ็บหัวก็เรื่องของคุณแต่ผมเจ็บนะครับ แต่อาจารย์ แล้วกำแพงก็ไม่พังด้วย อาจารย์พี่ชายด้วยความเคารพนะครับ อาจารย์จ้าพูดก็มันก็น่าคิดเหมือนกันนะพูดถึงมันน่าคิดในประเด็นนี้ ไม่น่าคิดครับ ไม่น่าคิดเหรอฮะ ไม่น่าคิด ไม่ต้อง เพ คิ ราะ ดเลยเหรอ คุณแสวงเนี่ยอย่างที่ผมบอก แกอ่านกฎหมายไม่ครบ ไปอ่านแต่รัฐธรรมนูญครึ่งหนึ่งนะแล้วก็อ่านแล้วก็แตกเป็นแยกส่วนนะรัฐธรรมนูญมาตรา 226 เนี่ยถามว่าถูกไหมถูกที่คุณแสวงพูดเนี่ยถูกนะก็คือผู้ใดไม่โทษไม่ใช่มีผู้ใด ผู้กระทำผู้สมัครผู้สมัครที่กระทำการทุจริตเนี่ยนะแล้วก็หรือว่ารู้เห็นกับการกระทำการทุจริตเนี่ยแต่ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยต้องเป็นผู้สมัคร แต่ทีนี้เนี่ยในกฎหมายว่าด้วยการเลือกสวเนี่ยเขาใส่คำว่าหรือผู้ใดเข้าไป นี่ไงหรือผู้ใดเนี่ยที่ไอติม นั่นแหละ ชี้ออกมาไงมาตรา หรือผู้ใด 62ห เข้า รือ ไป ผู้ใด อ้าวผมจะตอบเบาๆบ้าง โอเคเบา วิชากฎหมายนะครับ เราก็เรียนมา รัฐธรรมนูญกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญเนี่ยอะไรใหญ่กว่ากันรัฐธรรมนูญบอกว่าไงครับบทบัญญัติอะไรของกฎหมายที่ต่ำกว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญเนี่ย
มันบังคับใช้ไม่ได้ ต้องรัฐธรรมนูญ อันนี้ผมว่าตามหลัก อ่า ผมไม่ได้บอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เพอร์เฟกต์ผมนึกบอกเฮ้ยต้องตั้งโจทย์ให้ถูกนะ ถ้าคุณแสวงเอารัฐธรรมนูญโทษนะเอารัฐธรรมนูญฉบับนี้มาอ้างอ่ะแล้วคุณเอาพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญไปสู้น่ะคุณจะเอาอะไรไปสู้เขานะครับผมพูดแบบตามทฤษฎีทางกฎหมายเป๊ะเลย โอเค อ่ะ แล้วเชื่อผมเถอะ เดี๋ยวผมจะเสริม วิธีคิดเนี่ย เดี๋ยวผมจะเสริม คุณแสวงก็ลอจิกนี้แหละ โอเค นะครับ คือสิ่งที่ผมเสริมนะ ฮะ ก็คือว่าพรปว่าด้วยการเลือกสวเนี่ยมันไม่ได้ขัดกับรัฐธรรมนูญ แต่มันไปเสริมรัฐธรรมนูญ อ๋อมันเสริม มันเสริมให้ครอบคลุมมากขึ้นนะนั่นเอง เพราะว่าไอ้กฎหมายแม่บทเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ต้องเขียนกว้างๆเอาไว้ ทีนี้ไอ้กฎหมายลูกเนี่ยมันก็ไปขยายเสริมเพื่อให้มันครอบคลุมมันไม่ได้ขัดนะฮะเพราะงั้นเนี่ยถ้าใครมองว่าขัดรัฐธรรมนูญก็อาจจะเป็นมุมมองหนึ่งได้ แต่ในมุมมองผมเนี่ยก็คือว่ามันเสริมรัฐธรรมนูญให้ครอบคลุมมากขึ้นนั่นเองนะครับ เอาอย่างนี้คุณผู้ชมคือ เรานั่งกัน3 คนนะ ไม่เห็น ไม่ใช่ครับ เห็นด้วยกันเลย เรา3 คนก็เห็นไม่ตรงกันแล้ว ผมถึงบอกว่าเวลาความเห็นไม่ตรงกันเนี่ยมันวัดกันที่ไหน มันวัดที่ใครคือองค์กรผู้มีอำนาจ วันนี้มึงแน่จริงก็ไปยึดกกตให้ได้สิ อันนี้อาจารย์จะพูดแล้ว ผมพูดตรงๆ แอบสึกว่ามันก็ อ้าว ใช่ไหมอาจารย์พิชา คุณอาจารย์เนี่ย ใครมีอำนาจอยู่ ผ เป็น ม คน พู ตัด ด สิน ตรงนะ คุณยัง ก็ มา ต้อง โวยวายอะไรกันหน้าจอ ก็ต้องตัดสิน เยะ ตามกฎหมาย เนี่ตรง ไง เนี้ย ใช่ ต้อง นะค ตัด รับ สินตามกฎหมาย วันนี้เนี่ยผมว่านะ เอาเวลาไปแก้รัฐธรรมนูญเอาเสียงสว1 ใน 3ให้ได้ โอเค ก่อนดีกว่า เอาอย่างนี้คุณผู้ชม นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องของรัฐธรรมนูญเดี๋ยวพรุ่งนี้เลยจัดให้อาจารย์ปริญญาเทวานันท์ลุมิตกุลเอาแต่ถามอีกท่านหนึ่งถามอีกท่านหนึ่งตกลงท่านคิดยังไง เอาเลย อาจารย์ปริญญามาพรุ่งนี้ คือของนี้สำหรับผมนะผมแฮปปี้นะ ดี คือความเห็นยิ่งแตกต่างกันอะไรกันเนี่ย ไม่ ผว่าดี มันทำให้เราได้คิด ถูกต้อง ทำให้เราได้คิดแล้วได้ จะได้มองทุกมุม ได้ เห็น แต่เรา ด้วย ไม่ได้ ไม่เห็ โกร น ธ ด้วยไม่เป็นไรหรอก เราไม่ได้โกรธเคืองกันนะเราออก ครั มา บ ก็ ผม ยังคุยกันดีนะไม่ใช่ว่าเราจะมาตีกันเป็น เดี๋ยวต้องทำเสียงนุ่มแล้วเพราะ FC บอกว่า เสียงดัง เดี๋ยวผมทำเสียงนุ่มแล้วมาว่าผมไม่ใช่จ๊ะอีก เดี๋ยวผมเสียงต่ำนะครับ เดี๋ยวเสียงนุ่ม ต่ำเพราะว่ามีคนบอกผมเสียงแหลมอย่างนี้คุณผู้ชมผมขออนุญาตไปต่อ คุณพระดอนนะฮะก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่าน หลักฐานระดับท็อปซีเคทที่ถูกเปิดเผยออกมาโดยคุณยิ่งชีพที่อ้างว่าเป็นประวัติการใช้โทรศัพท์ช่วงกลางดึก ซึ่งมันไปคาบเกี่ยวช่วงประมาณเที่ยงคืน ซึ่งเป็นเวลาที่กฎหมายกำหนด สั่งให้ยึดมือถือของผู้สมัครทุกคนห้ามติดต่อโลกภายนอกเด็ดขาดจำได้ไหมผมนำเสนอไปเมื่อวานนี้ แต่กลับว่าปรากฏว่ามีสายโทรศัพท์จากฝั่งของผู้สมัครสวกลุ่มอ่างทอง ไม่ว่าจะเป็นคุณสืบศักดิ์คุณขวัญชัยและคุณคอริยะ ต่อสายตรงหาใครบ้างครับสองท่านที่เป็นตระกูลปริศนานันทกุลก็คือคุณกรวีและคุณพาราดอนแกนนำพรรคภูมิใจไทย ยิ่งไปกว่านั้นคือพิกัดโทรศัพท์นะสัญญาณมือถือโทรศัพท์เนี่ยมันมัดแน่นว่าทั้งต้นสายอยู่ใน Hall Impact Forum และปลายสายผู้รับสารอยู่ในพื้นที่เมืองทองธานีในขณะนั้นเช่นเดียวกัน ล่าสุดสดๆร้อนๆเช้าวันนี้เองครับคุณพาราดอนปริศนานันทกุลคุณแบทท่านเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้โฟนอินชี้แจงในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ์สุทัศนจินดา ยืนยันหนักแน่นว่าตนเองคุณกรวีและพรรคภูมิใจไทย ไม่เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการได้มาซึ่งสวปี 2567 แต่อย่างใด ส่วนจะตอบเรื่องที่ว่า 2 ปีก่อนมีคนโทรหาในวันเลือกสวหรือไม่อย่างไร คุณพาราดอนตอบว่าอย่างไร ขออนุญาตพี่จุดครับฟังครับ ขณะเดียวกันถามย้อนสักนิดหนึ่งเมื่อวานนี้ที่ตอบนักข่าวประเด็นผมก็มีส่วนเห็นด้วยในมุมที่ว่าเมื่อวานนี้ผมกินข้าวกับอะไรตอนเช้าผมยังจำไม่ได้เลยบางทีนะ พี่ยุจำได้ไหมครับ แต่ว่าคือถ้าพูดถึง 2 ปีก่อนว่ามีคนโทรหาไหมถ้าเราเกี่ยวมันจำแน่ๆถูกไหมแต่ถ้าเราไม่เกี่ยวมันจะจำไม่ได้ คือผมว่าเอาให้มันเป็นจริงก่อน ก่อนที่ผมจะนึกย้อนกลับไป2 ปีแล้วเอาเข้ามาให้มันจริงก่อนแล้วผมค่อยนึก ถ้ามันไม่จริงเนี่ยผมก็นึกผิดพลาดใช่ไหมครับเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นมโนในหัวของผมเกิดขึ้นมาว่าเฮ้ยกูไปทำอะไรหรือเปล่าวะถ้ามันจริงผมค่อยนึก แต่ถ้านี่มันยังไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านึกแล้วก็ปวดหัวพี่ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่าว่าโทรหาเราจริงไหมตามตั้งแต่หลังเที่ยงคืนวันนั้นต่อเนื่องถึงเช้ามืดวันนั้นอยู่ไหนจำได้ไหมวันนั้นอยู่ไหน วันนั้น ผมคงต้องนึกนานหน่อยครับพี่ผมไม่แน่ 26 มิ ใจ ถุนายนปี 67ผมไม่แน่ใจจริงๆว่า มันก็อย่างที่ว่าคือถ้าเรา ตอบยาก พูดตรง มาก ถามตรงๆคือถ้าเรา ผมคงต้องไป ถ้าเรา นึกอีก เกี่ยวข้อง ยาวเลย จำได้ แต่ถ้าเราไม่เกี่ยวมันจำไม่ได้หรอก ผมคงต้องไปนึกอีกยาวเลยครับพี่ อ่ะ
พี่ยุทธถามตรงใจมากจำได้ไหมวันนั้นน่ะคืนนั้นน่ะคุณอยู่ไหน อ่า ถ้าย้อนกลับไปโอ้มันก็จริงๆก็2 ปีก่อนนะ คือถ้าไม่เกี่ยว จำนก็ ถ้าไม่เกี่ยวจำไม่ได้จริงๆคือถ้าเราไม่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เนี่ยเราจำไม่ได้ แต่ถ้าเราเกี่ยวเหตุการณ์พิเศษแบบการเลือกสวเนี่ยมันเกิดขึ้นครั้งแรกนะในการเลือกแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเกี่ยวเนี่ยต้องจำได้จำได้อย่างแน่นอนนะฮะ แต่เขาจำไม่ได้ไง เขา จำไม่ได้ ก็บอกว่า แสดงว่าไม่เกี่ยว เขาไปนึก อย่างนี้เหรอ ไม่ใช่ คือเขาอาจจะเบี่ยงว่าตัวเองจำไม่ได้ทั้งที่อาจจะจำได้ก็ได้นะเพราะงั้นเนี่ยวิธีการอันนี้เนี่ยวิธีที่จะตรวจสอบมันง่ายนิดเดียว ก็คือไปบริษัทโทรศัพท์ แล้วก็ไปเช็คเลยอันนี้เป็นข้อเท็จจริงง่ายๆ แล้วก็ตรวจสอบได้ด้วยเพราะว่าประวัติการโทรเนี่ยมันมีบันทึกอยู่แล้วนะครับคือข้อมูลที่ออกมาเปิดเผยเนี่ยมันมีประวัติการโทรเบอร์ของคุณกรวีกับของคุณ แล้วมันสามารถเช็คได้ว่าเสาสัญญาณ แล้วก็สามารถไปเช็คได้เลยนะ แค่นี้เลย เพราะแค่นี้เลยง่ายๆเพราะถ้าไม่จริงเนี่ยเป๋ายิ่งชีพก็หน้าแตกความเชื่อถือก็ลด แต่ถ้าจริงขึ้นมาคุณพระดอนก็หนัก ก็ต้องตอบคำถามต่อว่าแล้วคุณคุยอะไรกัน แล้วคุณอยู่ตรงไหนนะเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยก็คือว่าทำให้เขาก็ต้องเบี่ยงเบนไปมาแล้วก็ไปหยิบยกว่าตัวเองเป็นไอ้ฟักนู่นก็ไปเรื่อยนะแค่ตอบคำถามนิดเดียวว่าไปหรือไม่ไปโทรหรือไม่โทร แล้วก็ถ้าไม่จริงไปพิสูจน์กันที่บริษัทโทรศัพท์ คนพิสูจน์ไหมอาจารย์จะพิสูจน์ให้มันรู้แล้ว พิสูจน์เลย ผมก็ไม่ได้มีอะไรขวางนะ โอเค คือเดี๋ยวจะเข้าใจกันว่าผมเนี่ยนะครับไปขวางเรื่องการตรวจสอบเรื่องสวผมก็บอกว่าก็ตรวจสอบกันให้หนำใจ เพราะนี่มันตรวจมา2 ปีแล้ว เพียงเดี๋ยวผมบอกว่าไอ้รายงานการตรวจสอบที่อาจารย์พิชัยพูดเนี่ยมันอยู่ในสำนวนที่กกตเขาวินิจฉัยหรือเปล่า ถ้ามันมีแล้วกกตเห็นว่ามันเข้าข่ายก็ส่งสารหลักผมมีแค่นี้ จบเลย นะครับ ผมก็บอกแค่นี้เพราะผมไม่เห็นสำนวนไงผมถึงเรียกร้องว่าเป๋ามีสำนวนไม่ใช่เหรอ 90,000 หน้าเนี่ย เปิดเลย ก็เปิดมา ใช่ สิ ไหม ผมจะได้เอามาดูว่าเนี่ยเคสเนี่ยใครนะรัฐมนตรีแบตเนี่ยตอนที่เขาสอบสวนกันเนี่ยเขาได้รวบรวมพยานหลักฐานอย่างอาจารย์พิชัยว่าไหมนี่คือประเด็นของผม ถ้าพนักงานสอบสวนเขาทำแล้วมีหนังสือตอบมาว่าใช่หรือไม่ใช่ คุณจะฟันใครผมก็ยินดีด้วยทุกคน โอเค เพราะผมไม่ได้เกี่ยวอะไรนี่ถามว่าวันนี้ไปสอยพวกสวออกเนี่ยผมไปเกี่ยวอะไร ผมไม่ใช่สวสำรองยังไงก็เลื่อนมายังไงก็ไม่เกี่ยวกับผมนะฮะผมไม่มีอะไรผมแค่บอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยนะครับจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยผมแฮปปี้เพราะสังคมประชาธิปไตยเนี่ยนะครับเราชอบเราไม่ชอบไงก็ว่าไปเถอะแต่ว่านะครับจะติดตามเรื่องนี้ให้มันสนุกเนี่ยมันต้องรู้เหลี่ยม โอเค นะครับไม่งั้นเนี่ยหัวโนเปล่าๆเชื่อผมเถอะ ถ้าอย่างนี้คุณก็เปิดมาเลย ประวัติการโทรไปที่บริษัทโทรศัพ ว่า ท์ มา เล เลย อย่าง แล้ว ที่อาจารย์นันทนา แล้วเรื่องนี้ผมเรียนนะครับว่า เป็นหน้าที่ของกระบวนการของพนักงานสอบสวนของกกตผมไม่ทราบหรอกนะว่าเขาทำหรือเปล่านะครับก็ผมถึงบอกว่าเป๋าอย่ากักเอามาเปิดเลยครับเพราะผมจะช่วยอ่านด้วยอีกหนึ่งคนที่เนี่ยหน้าจอจะได้ช่วยเป๋าอ่านไงไม่ดีเหรอจริงจริงเนี่ยเม้นมาเนี่ย100 คนเนี่ยเชียร์เป๋ากับไอติมเนี่ย90เชียร์100 คนด่าผมคนที่101ผมไม่เนี่ยอย่างนี้แหละยิ่งดียิ่งด่าอาจารย์คนที่101จนถึงคนที่ 3,000ผมไม่ได้บอกว่านี่แหละมันคือพลังซึ่งคุณต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์เนี่ยพี่ๆน้องๆที่เชียร์กันอยู่เนี่ยมาช่วยอ่านเลยครับ 90,000 หน้าอย่างนี้คุณผู้ชมมีคนนึงมีคนหนึ่งที่ท้าให้ไปบริษัทโทรศัพท์แล้วออกมาพูดออกมาดูกันเลยนะว่าตกลงเนี่ยมีการประวัติการโทรหรือไม่อย่างไรก็คืออาจารย์นันทนานันทวโรภาสอาจารย์นันทนาเป็นสวถูกต้องไหมครับคือมันเกิดขึ้นจากกรณีนี้แหละกรณีเรื่องของการออกมาแฉว่ามีการโทรศัพท์กันดึกดื่นนะฮะเข้ามาที่โทรศัพท์ของคุณพาราดอนซึ่งคุณพาราดอนให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนก่อนหน้านี้เรื่องประวัติการใช้โทรศัพท์ในวันเลือกสวและมีการพูดคล้ายๆพาดพิงถึงอาจารย์นันทนาท่านสวด้วยนะครับท่านแบทพูดว่าอย่างไรไปฟังนิดเดียวฮะไปจริงๆเอามาดูก่อนนะครับว่ามีการโทรมีคลิปเสียงมีการคลิปภาพหรือวิดีโอหรือเป็นเสียงไหมผมถึงได้บอกตั้งแต่แรกว่าข้อมูลที่เป็นตาราง Excel เนี่ยจะให้ทำกันเดี๋ยวนี้ผมขอเวลา10 นาทีเนี่ยผมก็ไปพิมพ์มาได้ผมอาจจะพิมพ์ได้ว่าเฮ้ยคุณผลิตโทรหาคุณนันทนาคุณเป๋าโทรหาคุณนันทนาวันเลือกตั้งผมทำได้หมดขอเวลาผม10 นาทีเท่านั้นเอง
นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราต้องยืนยันกันให้ได้ก่อนว่าข้อมูลที่เอามาเปิดเผยเนี่ยเป็นข้อมูลจริงหรือไม่ พอพูดอย่างนี้คนที่เดือดก็คืออาจารย์นันทนาสิครับอาจารย์พี่ชาย อาจารย์เดือดถึงขั้นโพสต์แบบนี้เอาขึ้นมาหน่อย มาดูแล้วนี่ผมอ่านนะสั้นๆวันเลือกสวรอบประเทศดิฉันถูกเก็บโทรศัพท์ทั้งวันเช่นเดียวกับผู้สมัครทุกคน แต่อยู่ดีๆพอคุณเป๋าเปิดโป๊ะว่ามีผู้สมัครโทรหาคุณพาราดอนหลายครั้งแล้วบังเอิญโทรศัพท์คุณพาราดอนก็ไปอยู่แถวเมืองทองพอดีก็เลยมาแขวะว่าในวันนั้นคุณพริตคุณเป๋าโทรหาดิฉันด้วยไหมคุณพาราดอนตั้งใจจะเบี่ยงเบนประเด็นตามทฤษฎีหมาหางด้วนหรือเปล่าเพื่อให้หายสงสัยเราให้ค่ายมือถือมาเปิดโทรศัพท์กันเลยนะว่าวันที่ 26-27 มิถุนายนปี 67 เนี่ยใครโทรหาคุณพาราดอนบ้างกี่สายบ้างคุณพาราดอนรับโทรศัพท์อยู่ที่ไหนบ้างแล้วใครโทรหาดิฉันบ้างดิฉันว่าประชาชนคงอยากรู้นะว่าโทรศัพท์คุณพาราดอนไปอยู่ที่เมืองทองในวันนั้นจริงหรือไม่ส่วนดิฉันพร้อมเปิดเส้นโทรศัพท์คุณพาราดอนกล้าไหมไอ้ยักษ์ เปิดอีกศึกหนึงนะอาจารย์พี่ชายก็ไปยกตัวอย่างดันไปยกตัวอย่างนี้โอ้โหไปพาดพิงถึงท่านสวนันท ผม นา ถึงบอกเล ด้วย ยไอ้อย่างเงี้ยตรวจกันเข้าไปเถอะใครโทรหาใครอะไรใครแต่คราวนี้สาระมันอยู่ตรงนี้คุณทินสาระก็คือว่าไอ้ตอนไต่สวนในสำนวนเนี่ยของกกตเนี่ยเขาได้มีการตรวจตรงนี้ไหมถ้ามีการตรวจแล้วเจอว่าเฮ้ยมันมีเข้าข่ายไอ้3 องค์ประกอบนั้นพาราดอนก็โดนไม่เห็นจะมีอะไรซับซ้อนเลย ว่าตามพยานหลักฐาน ถูกใครคิดว่ากกตนะไปช่วยพวกสีน้ำเงินเป่าคดีนะ คุณเตรียมไปแจ้งความได้เลย เอาอย่างนี้ ทุกคนมีสิทธิ์อยู่แล้วดำเนินการเลย เอาอย่างนี้เพื่อความเป็นธรรมนะอาจารย์ ครับ พี่ชายอาจารย์จ๊ะผมนึกถึงคุณผู้ชม ครับ เราไม่รู้หรอกว่าไอ้90,000 หน้ามันมีอะไร ฮะ เราไม่รู้หรอก ก็ผมถึงบอก ใช่เราไม่รู้ ฮะ แต่ถ้าสมมตินะ3 ทางที่เราให้คุณผู้ชมโหวตเข้ามานะคุณผู้ชม ตอนนี้อยากจะให้โหวตเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับ เกือบ 3,000 โหวตแล้วเราถามท่านนะฮะบอกว่านะคุณคิดว่ามติกกตคดีโฆษสวจะออกหน้าไหนนะครับส่งทั้ง229 คนไม่ส่งเลยหรือส่งแค่บางส่วนคำถามไม่ว่าจะออกมาหน้าไหนก็แล้วแต่ถ้าส่งทั้ง229 คนจบเลยถูกไหม ครับ ก็คือว่าไปตามกระบวนการศาลทุกอย่างก็จะเงียบแล้วก็รอศาลท่านพิจารณา แต่ถ้าเป็นไม่ส่งใครเลยกับส่งแค่บางส่วนอ่ะผมถามอาจารย์พี่ชายแหละอาจารย์พี่ชายคิดว่าไอ้90,000 กว่าหน้าเนี่ยประชาชนมีโอกาสได้เห็นไหมว่าถ้าไม่ส่งอะกูอยากรู้เหมือนกันนะไอ้90,000 หน้ามันสืบสวนสอบสวนอะไรอาจารย์พี่ชายคิดว่าเรามีโอกาสได้เห็นไหม คือถ้าไม่ส่งทั้งหมดใช่ไหมที่คุณทินว่าเนี่ย ไม่ หรือว่าส่งบางส่วน ส่งบางส่วนหรือไม่ส่งทั้งหมด อ่ะ สมมติไม่ส่งทั้งหมดเนี่ย คือ เราก็อยาก คือตอนนี้ เราก็อยากเห็น ถูกอยากเห็น ส่งบางส่วนเราก็อยากเห็น อ่ะ ไอ้คนที่ไม่ส่งเนี่ยทำไมมึงถึงไม่ส่ง ครับ คือตอนนี้เนี่ยข้อมูลเหล่านี้เนี่ยเท่าที่เรารู้ตอนนี้ก็คือว่าอยู่ในมือของคุณยิ่งชีพ แล้วก็คุณยิ่งชีพก็บอกแล้ว ว่าถ้าไม่ส่งคนไหนเขาจะเปิดข้อมูลคนนั้น เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราเห็นสิ่งที่คุณยิ่งชีพทำมาตลอด ผมคิดว่าเขาก็คงทำจริง เพราะงั้นเนี่ยสังคมก็คงจะได้เห็นว่าคนที่อยู่ในชื่อ 229 คนที่ไม่ส่งไปศาลเนี่ยมีข้อมูลของการสืบสวนอะไรบ้าง อย่าลืมนะครับ ข้อมูลชุดนี้เนี่ยผมจะย้ำเตือนอีกครั้งหนึ่งก็คืออนุชุดที่ 26 ของกกตมีมติให้ส่งฟ้อง คุณคันชิตรองเลขากกตมีมติให้ฟ้อง อนุชุดที่ 36 มีมติไม่ฟ้องสักคนหนึ่ง ครับ อันถ้ากกตจะส่งฟ้องใครหรือไม่ส่งฟ้องใครเนี่ยก็จะต้องมีเหตุผลและมีหลักฐานที่จะตอบสังคมได้ ถ้าไม่มีเหตุผล แล้วก็ไม่มีหลักฐานที่จะตอบสังคมได้กกตก็จะโดนเอง ชัดเจนมันมีอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้ละ ครั ก็ บ คือถ้าไม่ส่งฟ้องหรือส่งฟ้องแค่บางคนไอ้คนที่ไม่ส่งฟ้องเนี่ยคุณเป๋ายิ่งชีพก็พร้อมที่จะเปิด ถูกต้องครับ ซึ่งอาจารย์จ๊ะถ้าเปิดอย่างนั้นน่ะหมายความว่าก็ไหนๆเขาก็โดนคดีแล้วถูกต้องไหมฮะก็เปิดมาเลย คือผมไม่เข้าใจว่าจะต้องไปรอถึงวันนั้นทำไม หรอ นะครับ ก็วันนี้มีก็เปิดไง โอเค เอาผมพูดตรงๆนะ โอเค ผมเนี่ยเป็นคนชอบอ่านหนังสือ ครับ คือผมไม่เข้าใจว่าจะต้องไปเล่นลิ้นกันทำไมแบบนี้โคตรน้ำเน่าเลยเนี่ยโคตรเหมือนนักการเมืองเมื่อ 40 ปีที่แล้วอะแบ็กเมย์อย่างเงี้ยเอาอันนี้ผมพูดจริงๆนะแรงครับ เฮ้ยนักการเมืองรุ่นใหม่นะกิจกรรมรุ่นใหม่ทำอะไรให้ตรงไปตรงมา คุณมี 90,000 หน้า คุณเปิดมาเลย ผมไม่เห็นจะมีอะไรเสียหายแล้วเอาเข้าจริงนะ ไอ้ที่ไปพูดว่าอะไรนะอนุชุด 36 อะไรเนี่ยที่มีมติ 52 ว่าไม่ฟ้องเลยอะเอาเอกสารมาให้ดูซิว่าเอารายงานประชุมมาสิเขามีมติอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ผมท้าอย่างนี้เลย
ไปเอามาเลยครับถ้าคุณบอกว่าคุณมีสำนวนนี้นะแสดงว่าไอ้สำนวนเนี่ยนะครับมันจะผิดจะถูกผมไม่ทราบหรอกถ้าคุณคิดว่าสำนวนเนี่ยแหมเป็นมาสเตอร์พีซคุณไปแฮปมาได้ไอ้รายงานการประชุมของไอ้ชุดที่คุณเชื่อว่า5-2เนี่ยบอกว่าไม่ฟ้องสักคนเดียวเนี่ยมึงไปหามาเลยมันจะเกินความสามารถอะไรให้ตายเถอะโรบินให้ดิ้นเธอโรเบิร์ต เหมือนเมื่อกี้เนี่ยบอกว่า28 มีนาโทษ28 สิงหาแหล่งข่าวกล่าวว่าจะแถลงตกลงแถลงหรือเปล่าผมไม่ได้ปกป้องใครเลยผมแค่บอกว่าเฮ้ยไอ้ข่าวพวกนี้นะครับปั่นกันทั้งนั้นแหละนะฮะเอารายงานการประชุมมาเปิดเลยว่าประธานอนุกรรมการชุดไอ้ที่บอกว่าอะไรนะยกเยอะอะไรเนี่ยตกลงประธานชุดเนี้ยชื่ออะไรปะโทษเรื่องเอาอะไรนะที่รองเลขากต.สั่งบอกว่าให้ฟ้องให้แฟ้งคุณคันชิตผมเห็นเลยนะปริ้นมาเลยนะใช้เฉพาะในราชการเอกสารลับก็คุณยังหาเรื่องนี้มาได้ไอ้รายงานประชุมชุด36มันยากตรงไหนวะเอามาเลยครับผมยอมผมไม่กลัวหน้าแตกด้วยเพราะผมกล้าฟันธงว่าเขาไม่ได้มีมติแบบนั้นฟังไว้ทีมงานชัดเจนไม่มีมติแบบนั้นนะอาจารย์จะบอกนะคณะอนุที่36ถ้ามีเอามาเปิดเลยโอเคได้ไม่เป็นไรคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาต่อเนื่องนะฮะแต่ผมขออนุญาตตรงนี้นะครับชักเจ็บคอให้อาจารย์จ้าหน่อยเจ็บคอขอบคุณครับอาจารย์วิจัยก่อนพอแล้วท้ายรายการแล้วขอบคุณครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มามี3สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิว10กลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซิงค์มีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันเลือกไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาหาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจากเกรเตอร์ฟาร์มาก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากๆครับอันนี้อาจารย์จ๊ะน่าจะใช้ดีนะครับใช้เสียงขอบคุณแต่สำหรับผมกับอาจารย์วิชัยเราอาจจะต้องดมลมจะใส่นี่คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองให้อาจารย์นะครับจากอ้วยอันโอสถนะครับแต่วันนี้ขอแนะนำยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะฮะขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับขอบคุณมากครับต่อกันนะฮะคุณผู้ชมครับนี่คือของดีครับผงปรุงรสหนึ่งนะครับมีให้เลือกหลากหลายรสชาติครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับไม่ว่าจะเป็นรสไก่รสหมูรสเนื้อต้มผัดแกงทอดยำหอมอร่อยได้ทันใจครับต้องรสหนึ่งNo. 1ปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับโปรโมชั่นพิเศษ1 แถม 1และโปรโมชั่นสุดคุ้มอีกมากมายครับหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok Gourmet Market Foodland และซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะครับปรุงอร่อยแน่รสหนึ่งครับขอบคุณรสหนึ่งที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับอันนี้มอบให้อาจารย์นะครับอาจารย์ทั้งสองท่านขอบคุณครับใครที่ตอนแรกง่วงๆนะฮะมีสองวิธีที่จะตื่นได้ครับฟังเสียงอาจารย์จ๊ะวิธีแรกคือฟังเสียงอาจารย์จ๊ะอีกวิธีหนึ่งคือเติมความเข้มเต็มรสกาแฟด้วยกาแฟบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับกาแฟดำคั่วสูตรเข้มข้นที่หอมอร่อยเข้มสะใจครับชงดำก็อร่อยเติมนมก็อร่อยลงตัวทดลองบัดดี้ดีนเอ็กซ์ตร้าเบลนด์นะครับหอมเข้มขมไม่เปรี้ยวในราคาคุ้มค่าเพียง129 บาทครับได้มากถึง165 กรัมสุดคุ้มขนาดนี้ลองได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven ทั่วประเทศบัดดี้ดีนอร่อยเข้มไม่เปรี้ยวเต็มรสกาแฟนะครับขอบคุณมากๆครับรีบส่งมาขอบคุณครับไม่ได้ตื่นนะมีแฟนรายการมีคนดูบอกว่าไม่ฟังอาจารย์จ๊ะไม่ได้ตื่นนะแต่ฟังแล้วจะอ้วกข้อมูลเยอะอันนี้ดีนี่ดีอันนี้ชอบคุณผู้ชมครับเพราะห้องน้ำที่ดีนะฮะสะท้อนถึงภาพลักษณ์และรสนิยมที่ดีนะครับแอปซิโรโน่ครับผลิตภัณฑ์ดับกลิ่นโถปัสสาวะชายครับที่จะเปลี่ยนห้องน้ำของคุณให้หอมสะอาดมีระดับนะครับเหมาะอย่างยิ่งสำหรับโรงแรมร้านอาหารและทุกครัวเรือนมีให้เลือกใช้งานทั้งแบบแผ่นชีทแบบก้อนและแบบแขวนสำหรับสุภาพสตรีนะครับคุณผู้ชมสร้างความประทับใจด้วยความสะอาดนะครับและเลือกกลิ่นหอมเลือกกลิ่นที่ดีกว่าให้กับห้องน้ำของท่านนะครับด้วยแอปซิโรโน่หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee Lazada TikTok และ thailandpostmart.comร้านชื่อว่าไทยดิเทอร์เจนต์ช็อปนะครับขอบคุณมากๆครับแอปซิโรโน่นะครับมอบให้อาจารย์ทั้งสองท่านเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
นวัตกรรมใหม่ที่ทำให้อาจารย์จ้าและอาจารย์พี่ชายได้เห็นคอมเมนต์ของท่าน อันนี้ดีจริงอันนี้ดี นี่คือ Brain Tech Tri Screen นะฮะแต่ผมขอออกตัวก่อนว่าเราไม่มอบให้นะฮะ ชอบมากเลย เราไม่มอบให้แขกรับเชิญของเรานะอยากได้ซื้อเองนะฮะอาจารย์นะอันนี้ครับวันนี้พบกับนวัตกรรมใหม่ Brain Tech Tri Screen นะครับจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง4หน้าจอในเวลาเดียวกันนะครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อแสนง่ายเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับและน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกครับกดเข้าไปที่หน้า Facebook Tero Digital นะครับอย่าพลาดตอนสั่งซื้อใส่โค้ด Let's Play AI Let's Play AI นะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทเลยนะครับขอบคุณมากๆครับนี่ฮะ Let's Play AI ขอบคุณมากๆครับเป็น Tech Tri Screen อีกอันหนึ่งสั้นๆนิดเดียวก่อนที่จะคุยกันต่อนะยังมีอีก 2-3 ประเด็นสั้นๆคุณผู้ชมครับพลาดไม่ได้ครับละครเวทีสุดแซ่บแห่งปีครับเมืองมายา The Musical นะครับผมจะพูดทุกวันเพราะผมดูมาแล้วสุดยอดชอบมากเป็นการเชื่อเฉือนระหว่างเพียงดาวกับดีนี่เพื่อชิงความเป็นหนึ่งในวงการบันเทิงขนทัพนักแสดงแถวหน้าไม่ว่าจะเป็นคุณแพทสุธาสินีคุณแมนดาออดัมเจมส์มานะและยังมีคุณชายชาตโยโดมและแน่นอนคุณหญิงรัฐาและนักแสดงมากฝีมืออีกมากมายบนเวทีแห่งนี้แสงสีเสียงชุดเต็มที่ฮะคุณบอยทะกลเกียรติชื่อนี้การันตีอยู่แล้วนะครับจัดแสดงตั้งแต่วันที่17สิงหาคมที่ผ่านมายาวๆเลยนะอาจารย์จนถึงวันที่27กันยายนครับที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ซื้อบัตรนะฮะได้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกช่องทางคุณผู้ชมอยากให้ไปดูครับคุณไปดูแล้วคุณจะได้แง่คิดการใช้ชีวิตครับโลกคือละครจริงๆฮะชีวิตจริงบางทีมันก็คือละครการเมืองบางทีมันก็คือละครฉากใหญ่เช่นเดียวกันไอ้ยะโอ้โหตั้งแต่รู้จักกันมาในวันนี้พูดจับใจผมเอาคนอื่นมาพูดฮะอาจารย์ได้ข่าวว่าท่านสมัครสุนทรเวชเป็นคนพูดใช่หรือเปล่าประโยคนี้ใช่เช็คเปียร์พูดก่อนเช็คเปียร์เชคสเปียร์นะอาจารย์วิลเลียมเชคสเปียร์อาจารย์พี่ตุ้งนี่ยังเคยเขียนหนังสือเลยใช่ไหมอาจารย์อะไรนั่นหลังม่านการเมืองอะไรของท่านประมาณนั้นนะครับแต่อีกประเด็นหนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมขออนุญาตพาอาจารย์พี่ชัยกับอาจารย์จ๊ะลงไปที่ภาคใต้นิดนึงเพราะอันนี้เป็นประเด็นสำคัญผมอยากให้แสดงความคิดเห็นนิดเดียวนะฮะว่าเรื่องของภาคใต้ที่มันเกิดขึ้นในห่วงเวลาตอนนี้เนี่ย100 กว่าจุดที่มันเกิดความวุ่นวายมันฟังดูแล้วถ้าเราตัดภาพไปนะคนต่างชาติมองเฮ้ยมัน fail state ป่ะวะทำไมมันสามารถที่จะปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เป็น100 กว่าจุดในห่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมงเฮ้ยอาจารย์จะมีความคิดเห็นประเด็นนี้คือที่ต้องพูดเรื่องนี้เพราะมันไม่ได้เกิดครั้งแรกไงนะครับเอาเฉพาะตั้งแต่เดือนเมษายนของรัฐบาลนี้มาเนี่ยมันเกินกว่า1 ครั้งแล้วแล้วจำนวนจุดมันก็เพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็ต้องเรียนนะครับว่าเดี๋ยวฝ่ายความมั่นคงก็จะมาบอกว่างบไม่พออีกคือผมบอกตรงนะไอ้ข้ออ้างเรื่องเงินไม่พอเนี่ยนะครับมันเป็นข้ออ้างของการเอาไปแหมขอชาติใช้คำนี้จริงๆของการถูกมองว่าทุจริตคอร์รัปชันอันนี้ผมพูดตรงๆนี่แรงนะคนหากินร่ำรวยจากไฟใต้ยิ่งลุกโชนมันเยอะจริงๆเอาแค่วันนี้ผมว่าฝ่ายความมั่นคงนะไปตรวจสอบแล้วยังครับบัญชีผีบรรจุจริงหรือเปล่าตกลงไอ้คนมีชื่อบรรจุน่ะไปทำงานจริงกี่คนแทนที่จะมาบอกว่าเงินไม่พอคุณขอโทษนะตั้งแต่ปี49อะไรมาจนถึงวันนี้กี่หมื่นล้านแล้วครับยังไม่พออีกเหรอนะฮะอันนี้ผมพูดในเชิงประสิทธิภาพจริงๆประเด็นที่2เนี่ยนะครับผมเรียนตรงๆเลยนะฮะเจ้าหน้าที่รัฐเราเองเนี่ยนะครับคุยกันรู้เรื่องยังฝ่ายทหารฝ่ายมหาดไทยนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับฝ่ายตำรวจเอา3 ฝ่ายเนี่ยตกลงคุยกันรู้เรื่องหรือยังนะครับเพราะผมมั่นใจว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยนะครับก็คุยกันไม่รู้เรื่องซึ่งนำมาสู่ข้อสรุปที่3ว่าเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยก็แสดงว่าโครงสร้างในการแก้ปัญหาภาคใต้ที่ทำกันมาตลอดเนี่ยมันมีปัญหานะครับแล้วก็จงใจให้มันมีปัญหาด้วยเพราะอะไรครับอันนี้ต่างกันแล้วนะปัญหามาจงใจให้มีปัญหานี่นะไม่ต้องหลอกเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับเพราะว่าเคยมีการพูดกันด้วยซ้ำว่านะครับเหตุการณ์ยิ่งแรงงบประมาณยิ่งมาอันนี้มันเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันโดยทั่วไปนะครับผมก็มาเรียนย้ำว่ายิ่งยุคนี้นะครับเอาผมเพิ่มให้อีกเรื่องหนึ่งกระบวนการการเล่นพรรคเล่นพวกในฝ่ายความมั่นคงนะครับทำไมบุคลากรที่เข้าไปจัดการเรื่องนี้มันจะต้องอยู่กับตัวเลขบางตัวเลขให้รุ่นอื่นมันไม่เก่งไงวะนะครับทำไมจะต้องอยู่บางรุ่นนะครับที่ใกล้ชิดผู้มีอำนาจ
นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ผมบอกว่าถ้ายังใช้วิธีการเดิมๆแก้เดิม ครับ รัฐบาลก็จ่ายตังค์ไปเรื่อยๆนะฮะแน่นอนว่าชาวบ้านก็เดือดร้อนไปเรื่อย ใช่ ๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมเรียนเลยนะครับ ข้ออ้างเรื่องงบไม่พอน่ะมันเก่าแล้วมันฟังไม่ได้แล้ว ครับ ถ้าบอกว่างบไม่พอ ไปตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมว่าไอ้บัญชีชื่อที่ไปบรรจุอยู่อะมันกี่คนมันถึงไม่พอ น่ะ แล้วมันทำงานที่ไหน แล้วตัวจริงมันอยู่กี่คน นี่ นะครับ สิ่งที่อาจารย์ เอาแบบ พูด เบสิกง่ายๆนี่แหละ ใช่สิ่งที่อาจารย์จ้าพูดเนี่ยมีคุณผู้ชมท่านหนึ่งคอมเมนต์บอกเลยรู้ไหม ครับ ใต้สงบงบไม่มา อาจารย์พิชัยจะแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ไหม คือผม สักนิดหนึ่ง มี 8 ปมสั้น ครับครับ ๆประเด็นแรกที่สันติภาพยังไม่เกิดเนี่ยนะครับก็คือวินิจฉัยโลกผิด คิดว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคง คือรากเหง้าของปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ประวัติศาสตร์อัตลักษณ์ แต่ว่ารัฐไทยเนี่ยมองผิดงบประมาณเนี่ยก็ไปเลยเป็นแค่ยาลดไข้เท่านั้นเองนะครับคือเรามีถนนใหม่มีกล้องเยอะแยะ ก็คือไปมุ่งความมั่นคง แต่ว่าละเลยเรื่องการเมืองนะประเด็นแรก ประเด็นที่สองงบที่ลงไปเนี่ยเป็นงบการควบคุมมากกว่างบสร้างความชอบธรรมนะครับงบการควบคุมเนี่ยก็เป็นงบที่ถูกเทไปที่ฝ่ายความมั่นคงเป็นด้านหลักนะครับในขณะที่เนี่ยพื้นที่ทั้งผืนเนี่ยก็กลายเป็นพื้นที่ของการเฝ้าระวังประชาชนเนี่ยถูกตรวจตรามากกว่าเป็นเจ้าของสันติภาพ ประเด็นที่3เนี่ยมันติดลมสันติภาพเชิงลบ อันนี้ก็คือหมายความว่าสันติภาพเชิงลบเนี่ยก็คือว่างบประมาณเนี่ยช่วยลดความถี่ของเหตุการณ์ระเบิดและความรุนแรงจริงนะครับแต่ว่าความสงบชั่วคราวแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นสันติภาพเชิงบวก เพราะสันติภาพเชิงบวกเนี่ยมันต้องมีทั้งความยุติธรรม สิทธิทางวัฒนธรรม และการกระจายอำนาจ ครับ พูดง่ายๆก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเอาฝาเนี่ยไปครอบกองไฟ แต่ว่าไม่ได้ดับเชื้อเพลิงข้างในประเด็นที่ 4 กฎหมายพิเศษเนี่ยกลายเป็นเงื่อนไขความขัดแย้งใหม่ เพราะว่าไปตรวจค้นมันก็เลยอาจจะทำให้มีปัญหาขึ้นมาถ้าหากว่าไม่มีความโปร่งใส ครับ ก็มันเพิ่มความคับข้องใจได้มา อันที่ 5 งบทั้งหลายเนี่ยประมาณ 500,000 กว่าล้านนะลงไปเนี่ยวัดผลที่กิจกรรมไม่ได้วัดผลลัพธ์ อย่างเช่น วัดอะไรบ้าง วัดจุดลาดตระเวนจำนวนครั้งที่ลาดตระเวนจุดตรวจ งบที่เบิกจ่าย แต่สิ่งที่เขาไม่เคยวัดเลยมีอะไรบ้างหนึ่งความไว้วางใจนี่ไม่เคยวัด ความรู้สึกยุติธรรม หรือการลดจำนวนผู้เข้าร่วมกระบวนการ ครับ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นผลลัพธ์ที่จะต้องวัดนะครับ อันที่ 6 หลายหน่วยงานแต่ไม่มีเจ้าภาพ ทั้งตำรวจทหารอบต ที่อาจารย์จ้าพูด นะ ใช่ไหม 7ก็คือโต๊ะเจรจาเนี่ยขาดอำนาจในการตัดสินใจ คือกระบวนการพูดคุยเนี่ยหยุดชะงักทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนรัฐบาล ครับ นะฮะอันที่ 8 ก็คือเกิดเศรษฐกิจจากการบริหารความขัดแย้ง อันนี้แหละ ที่อาจารย์จ้าพูดไปเยอะนะฮะ ของเจ้าหน้าที่ ทีนี้เนี่ยควรจะทำอะไรบ้างหนึ่งก็คือต้องเปิดบัญชีงบทั้งระบบเลย แล้วก็แยกงบมั่นคง งบพัฒนางบยุติธรรมให้ตรวจสอบผลสำฤทธิ์อย่างที่สองต้องใช้การเมืองนำหน้าความมั่นคงนะให้พลเรือนเนี่ยเป็นผู้รับผิดชอบหลักที่ลงไปจัดการ อันที่สามต้องลงทุนในเรื่องของความยุติธรรมให้มากขึ้น ทั้งในเรื่องของการเยียวยาการตรวจสอบสิทธิละเมิด แล้วก็ยุติวัฒนธรรมรอยนวลพ้นผิด อันที่ 4 ก็คือว่าพื้นที่เจรจาเนี่ยควรจะมีเรื่องในเชิงโครงสร้าง อย่างเช่นการกระจายอำนาจ เรื่องของอัตลักษณ์วัฒนธรรมอย่างจริงจัง และสุดท้ายก็คือต้องดึงประชาชนทุกภาคส่วนเนี่ย เข้ามา มาร่วมออกแบบสันติภาพ เข้ามามีส่วนเจ้าของพื้นที่แหละเขาอยู่ตรงนั้นนะ ถูกต้อง นะฮะก็หอมปากหอมคอในประเด็นนี้ซึ่งเป็นประเด็นใหญ่นะฮะคุณผู้ชมครับ และแน่นอนปัญหาต่างๆ ที่รัฐบาลตอนนี้เจอรุมเร้ากันเข้า ผม มา ว่านะ ทำไมฮะอาจารย์ เราคงต้องมาช่วยกันส่งเสียงแล้วมั้ง ส่งเสียงให้ใครครับ ว่าฝ่ายความมั่นคงโดยเฉพาะผู้นำกองทัพบกอ่ะ อืม ท่านยังสบายดีอยู่เหรอ อืม ผมจะบอกนะครับ วีรบุรุษสงครามเนี่ย ครับ นะครับ พอชนะเสร็จ อืม นะครับ แล้วมาเจอสถานการณ์ใหม่นะครับ แล้วปรากฏว่าวิธีการเดิมๆมันไม่ได้ผลเนี่ยประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ยเขาปลดหมด เปลี่ยน นะครับคุณจะเคยชนะศึกอะไรมาเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่ง ครับ เกียรติประวัตินั่นทุกคนจดจำอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยนี่มันกี่ครั้งแล้วเนี่ย ฮะ มันล้มเหลวเนี่ยผมเรียนท่านนายกครับ ผมคิดว่าวันนี้ท่านนายกเริ่มคิดเถอะ โอเค
นะครับว่ามันอาจจะถึงเวลาที่จะต้องมาทบทวนเรื่องตัวผู้นำสายความมั่นคงกันแล้วนะครับจะเป็นทหารจะเป็นอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ นะครับคือมันปล่อยอย่างนี้มันไม่ไหวอาจารย์พิชัยบอกตัวเลข500,000 ล้านเฮ้ยยังมีหน้ามาบอกงบไม่พอคุณจะเอาเท่าไหร่วะคุณจะเอาล้านเลยไหม ก็ไม่พออีก ก็ถูกไงผมต้องบอกเวลาผมฟังเรื่องนี้ผมบอกมาอีกแล้วมันก็เข้ากับที่เนี่ยคอมเมนต์ใช่ไหมอะไรนะไฟมันสงบไม่ได้ไฟไม่สงบงบถึงมา ก็เป็นแบบนี้ไงนะครับแล้วมันเป็นธรรมกับผู้เสียภาษีอย่างเราหรือเปล่านะครับ อ่ะอย่างนี้คุณผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไปนะฮะแต่ว่า ครับ ทีมงานทำตรงนี้มาผมอยากจะพูดถึงนิดนึงโพลสั้นๆ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว ทีมงานจะน้อยใจอยากถามคนดูอยากดูไหมเหรออยากดูโพลไหมสั้นๆนิดเดียววิเคราะห์สั้นๆโพลมีนิด้าโพลแล้วดูสิทธิ์โพลนิด้าโพลกับดูสิทธิ์โพลคุณผู้ชมครับสรุปรวมๆแล้วกันเอาขึ้นมาหน่อยนะครับนิด้าโพลนะครับปัญหามากมายจะรอดไหมเขาว่าอย่างนี้นะฮะปัญหามากมายจะรอดไหมเนี่ยนะฮะนี่ข้อแรกเขาถามว่าประเด็นที่อาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพรัฐบาลภายใต้การนำของคุณอนุทินนะครับปรากฏว่าลำดับแรก62.75ตอบว่าการทุจริตสอบเข้าข้าราชการท้องถิ่นอันดับ2นะฮะ 55.88% ก็คือการถูกกล่าวหาคดีหัวสวคุณผู้ชมลำดับ3คือเขากระโดงนะครับอันนี้คือข้อที่1ข้อที่2ครับคำถามที่2ครับถามว่าการรับมือกับประเด็นที่อาจส่งผลต่อเสถียรภาพของรัฐบาลภายใต้การนำของคุณอนุทิน39.69 บอกว่าจะสามารถรับมือได้บางประเด็น31.99 บอกว่าไม่สามารถรับมือได้เลย16.26 ระบุว่าจะสามารถรับมือได้ทั้งหมดนะฮะส่วนคำถามที่3ครับน่าสนใจมากความอยู่รอดของรัฐบาลภายใต้การนำของคุณอนุทินผลสำรวจส่วนใหญ่มองว่าไม่รอดแน่ๆอยู่ที่ 37.86 ลำดับ2อยู่ที่ 26.03 นะฮะเปอร์เซ็นต์เนี่ยบอกว่ารอดแต่จะบอบช้ำมากลำดับที่3บอกว่ารอดแต่จะบอบช้ำเล็กน้อยลำดับที่4รอดแบบสบายๆแน่นอนนั่นหมายความว่ารอดมากกว่าไม่รอดเข้าใจว่านิดาโพนี้ทำออกมาอาจารย์จ๊ะสรุปสั้นๆนิดเดียวเพราะอาจารย์จ๊ะเคยพูดในอีกรายการหนึ่งใช่ไหมครับอินไซต์ เนี่ย ว่าการดูตรงนี้แล้วก็ว่ารัฐบาลรอดสบายๆก็เป็นความรู้สึกฮะแต่ถึงเวลาอภิปรายจริงก็อาจารย์สุวิชาอาจจะไปทำใหม่ก็ได้คือของแบบนี้นะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มันเป็นความรู้สึกในช่วงเวลานี้นะครับไอการสำรวจแบบนี้นะครับใครสอนหนังสือเนี่ยพวกเราก็จะคุ้นชินอยู่แล้วนะครับก็เหตุการณ์มันยังไม่เกิดคนก็มีความรู้สึกอย่างนี้ก็ดีแล้วฮะก็ถือว่าทำให้บรรยากาศมันก็คึกคักดีนะครับอาจารย์จ้าบอกด้วยว่านายกหนูหนังเหนียวเหนียวอยู่แล้วฮะคือถ้าเป็นไปตามโพลนี้ถ้าวิเคราะห์ตามตัวเลขทุกวันนี้ก่อนนะ ก็ต้องบอกว่าเหนียวนะแต่จะเหนียวจริงหรือเปล่าก็อยู่ที่ฝ่ายค้านไงถูกไหมครับเพราะอย่าลืมนะเดี๋ยวอภิปรายเนี่ยเขาถ่ายทอดใช่ไหมถ่ายทอดสดแต่จะบอกว่าฝ่ายค้านจะเจ๋งจริงหรือเปล่าเนี่ยยังไม่ต้องไปถึงอภิปรายก็ได้วันพรุ่งนี้วันที่ 26 จะมีการอภิปรายพระราชกำหนดกู้เงินก็เดี๋ยวลองดูกันก่อนนะครับว่ารัฐบาลจะตอบยังไงฝ่ายค้านจะขยี้ยังไงเดี๋ยวมาประเมินกันใหม่ก็ได้ถ้าใครบอกว่าเฮ้ยมันไม่เหนียวหรอกนะครับอาจารย์พี่ชัยคิดไงฮะกับโพลนี้เท่ากับว่าก็ยังไปได้รัฐบาลก็ยังไปได้คือถ้าดูอัตรารอดแต่บอบช้ำเนี่ยมันเยอะนะรอดแต่บอกอันนี้คือคนตอบเนี่ยเขาวิเคราะห์โครงสร้างการเมืองเขาก็อาจจะคิดว่ารัฐบาลนี้เนี่ยเขาคุมทั้งสวคุมทั้งสสเสียงข้างมากเขาก็คงมองว่าถ้าสู้กันในสภาเนี่ยก็อาจจะรอดได้นะคงไม่มีการหักหลังอะไรกันกลางสภานะอันนี้ก็คือคนส่วนใหญ่นะก็คือรอดแบบบอบช้ำมากกับบอบช้ำนะส่วนพวกที่บอกว่ารอดแบบสบายๆนี่แฟนคลับตัวจริงแฟนคลับส่วนพวกที่บอกว่าไม่รอดก็คืออาจจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งส่วนพวกที่บอกรอดแล้วบอบช้ำอันนี้อาจจะพวกกลางๆก็อยู่ที่ฝีมือฝ่ายค้านแล้วก็รอดูรัฐบาลด้วยนะเตรียมตัวตอบให้ดีรอดูนะฮะว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะฮะมาดูกันหน่อยนะฮะโหวตประมาณ 3,000 เกือบ 3,500 โหวตนะฮะเราถามว่าคุณคิดว่ามติกกตคดีหัวสวจะออกมาหน้าไหนคุณผู้ชมครับส่งสารฎีกาทั้งหมด229คนอยู่ที่ 28%ไม่ส่งใครเลยอยู่ที่ 29%ส่งแค่บางคนอาจารย์ส่งแค่บางคน 43% นั่นหมายความว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าเดี๋ยวก่อนนะคนส่วนใหญ่ส่งแค่บางคนเกือบครึ่ง
เกือบครึ่งอะ อ่า ที่บอกว่า ส่ ส่ ง ง บางคน แค่บางคน อ่า จริง ๆ ส่งสารฎีกากับส่งแค่บางคนรวมๆกันตรงนี้ก็ได้นะแสดงว่ามีคนเกินครึ่งหนึ่งก็คิดว่าต้องส่งแหละ ต้อง แต่ มี อาจจะ ส่ ส่ ง งแค่ ใช่ ส่งแค่บางคนหรือส่งแค่ทั้งหมด อืม ครับ 3,500 โหวต อันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนะคุณถามคุณผู้ชมนะ ผมถามคุณผู้ชม ไม่เกี่ยวกับผมนะ ไม่มี เพราะผมฟันธงไปแล้วว่า ผมออกทุกรายการ บอกว่า ผมก็บอกแบบที่ 3 ผมก็ฟันธงทุกรายการ แบบที่ 3 คือ ส่งบางคน ส่งบางคน ก็ผมให้ตัวเลขแล้วไม่เกิน อาจารย์พี่ชายคิดว่าส่งบางคน ผมก็มีแนวโน้มที่จะคิดว่าเขาส่งบางคนเหมือนกันอ่ะจ้ะแต่ว่าส่งบางคนนี้เนี่ยจะรวมไปถึงคนที่ไม่สมัครสวหรือไม่เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจ อันนี้ต้องติดตามคุณผู้ชมครับ ขอบคุณฮะ ครับ ขอบคุณ ผม อาจารย์ทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับ ครับผม ขอบคุณมากครับอาจารย์ สวัสดีครับ อาจารย์ สวัสดีครับอาจารย์ ครับสวัสดีครับ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะฮะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะเรา กับโหมดเสียงหล่อสวัสดีครับ เรามาอมเม็ดอมใบมาสิกันแล้วเดี๋ยวต้องดมยาดมสมุนไพรตามมังกรทอง คุณผู้ชมตอนแต่งหน้าเนี่ยอาจารย์จ้าเสียงหล่อมากทำไมถ้าได้ยินนะพอออกรายการปุ๊บโอ้โหชงเจง ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ครับ ทั้งหมดนี้คือธงไปเทียงลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ